ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1,476 กิโลเฮิรตซ์ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 49 ถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างครานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะและต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ตามลำดับค่ะวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1,476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลโอเบดะจ้า โอเบชอเปอร์ เหมือนสุงคา กว่า เนาะจง ตัวดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัยเชื่อถือได้ แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1,476 กิโลเฮิรตซ์พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดย
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์trọng mong mua kỹ tàu xa cứ nạ văn giữa thái tàu thi chua tàu cho bấy suốt lâu trề lờ lúc xua tàu xa lưng đầu bấy hãy nhanh mong กราบก้มบังคมบาทปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจในดวงจิตทวินหวนทุกเร้าเศร้าในสวงพระคือดวงใจไทยพี่ยังไงดีเจ้าแม่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงสูงวัยและจะดูแลเปิ้ลยังไงดีเจ้าฮูก็ผู้สูงวัยเปิ้ลไม่ได้เท่าเหมือนกันหมดเนอะกลุ่มติดสังคมเนี่ยว่าเปิ้ลแก่แต่ใจวัยรุ่นต้องชวนกันออกกำลังกายทำกิจกรรมเวลาปะหมู่ปะฝูงมาใดเปิ้ลกระตุ้งคึกคักกันก็เตืออันนี้แม่น้องเลยนะวันออกไปขายเห็ดลมที่ตูดกาดแล้ววันนี้นะเปิ้ลก็มีนัดไปที่โรงเรียนผู้สูงอายุแหมซอบอกซอบใจขนาดกลุ่มติดบ้านก็เป็นกลุ่มที่บ่ออกไปไหนต้องแต่งบ้านให้ปลอดภัยเตียวบ่ข้องบ่เต้ามันไปพอไปกอยดูแลเรื่องกับเข้ากับป่าจะได้หมังง่อมมาเงานะส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มติดเตียงก็ต้องพอต้องกอยบังฮื้อลำหูลำตาตึงพลิกตัวทำความสะอาดดูแลอาหารยุกยาและต้องใส่ใจเรื่องของความรู้สึกบังฮื้อเปิ้ลรู้สึกว่าโดดเดี่ยวฟังจะอี้ค่อยสบายใจเลยเจ้าขอบคุณนั่นๆเจ้าพี่เดี๋ยวน้องจะปิดไปดูแลแม่ก่อนเด้อเจ้าแล้วจะไปลืมปานแม่ไปตรวจสุขภาพประจำปีตัวเนอะเจ้าดูแลผู้สูงอายุถูกวิธีผู้สูงวัยก็ยิ้มได้ลูกหลานก็สบายใจด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ก้าวสำคัญมาถึงแล้วเจียงใหม่นครหลวงของล้านนาสู่การเป็นมรดกโลกต่างวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกเมืองที่ยังมีชีวิตและมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันวันที่ 3-8 สิงหาคม 2569 นี้สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจังหวัดเจียงใหม่ขอเชิญชวนภาครัฐเอกชนและพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทั้ง5ประตู4แจ่งตามแนวคูเมืองและ7วัดสำคัญวัดเจียงมั่นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7ยอดและวัดอุโมงค์ช่วยกันดูแลให้สะอาดงดงามคงคุณค่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเพื่อต้อนรับการตรวจครั้งสำคัญนี้ร่วมกันร่วมสนับสนุนเจียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกต่างวัฒนธรรมโดยสวท.เจียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053-276-068 ในวันและเวลาราชการมังเลี้ยวเอาเก่งเฮาก็
cho chạy thọ nhẹ ba thọ cho sự sinh đời kế khó mò là do chạy có mò khó dụ kế cho sĩ sự thi bạch thòng do cho sự sinh cho có lũ kế đời cho chạy khó mò ủa chỉ do lòn đời có tụ mò lò có mò chạy dụ tàu xài ý bó nhẹ lò bá có tụ ninh mò ủa cho sự sinh Yo อ้วนเต๋อเจลูทอจอยจอยเชคอมอยหอสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตอีจโกเปศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองใส่ด่วนอีเปเปศูนย์สปสชเขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเปอหยีจีเปจีจีเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนัวหล่อนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุงเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างดาวนัวสูต้องจัวสังชัวหูติเฉยไทยดอกลูกเสียงเจงใหม่ลูกชื่อหอยฮาลูมงอีนูไปหาอ้อจายังเฉินจูไปหาเถ่าชื่อหอยจื้อเต็งจูเจ้าเต็งยังจองดูไปหาเถ่าชื่อหอยเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งช่างเต่าดาวช่าง AM เกอีเชงเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์ดาวหนัวมงย่อไปลูมงสวดเหล่าชอกังนองเต้าnhớ rằng ý trọng là sự tin anh chàng suốt lâu cho nuôn sáu nú tịch lao lú sang liền đôi trong ở trên chữ bùa trao chào chua nú nùa quân giang chùa liên gây nên gạo đầu ra cứ cắn nú nùa do lúa hồ piki do giang chùa liên gây nên gạo ý đầu ra cứ cắn piki do rang dòng núa do giang chùa nên dòng màn đầu núa của bao nha sành hàng dòng sa trọc ăn chọn đủ sự tông chùa hà lù mông đảo lú sành tranh mài tuôn dư ý trọng nạt sự cứ tin anh chàng suốt lâu uốn đây núa chạy vô thọ ý trọng nạt sự cứ tin anh chàng suốt lâu cứ mấy ngang lú sái hang ngang lú nồng nhớ cho hữu page Facebook mà thọ của mấy băngกดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์บูโซเพจสวท AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์มากูว่าเจ้าดาวจะไม่สวดเลยcứ mấy băngช่างกลางสู่ต้องจัวhà lù mông đảo lú sành tranh màiอ๋อเอกูยศช่างเต่าจัวอีจ่องหนาจื้อกูตีนิ่งจางสวดเล่าเตาเป้าหาตาหนูนัวเจกูจัวเกาลุชัวจัวสวดเล่าเตาหนอเสือยอหาตาไม่มั่วสูเจ๋งเจ้งล้างจื้อหล่อเม่นดาวสู่โต้มงซุนช้าไม่วิยอกูจื้อยอจวนดาวสู่ต้องจัวหล่อเจยัวจื้อมั่วเล่งเตือนลูใจไม่เลยสู่ต้งเจกูช่างเต่าคาจัวสวดเล่าเตาเป้าเลยหนัวเอจวนจื้อหนัวเจสวดเล่าจูกูมงกงกี้หล่อใจอ้วกี้เต้าเจอหาแหวลูเล่ตูเฮจีชาอินอีโอเลงกอโอเจ้าทางใจกอโกตาจีตองตองกอเอกอยอมตูจีตองตอลูเอลูเล่ตูเฮกูลูนาจิงก็มาจ้าโจลกอโพเอจังเล่ลูตูยอลอเย่ปอตาลูนาจิงก็โกจิงโนเตลูเล่ตูมองใจก็โกตาจ้าลอตุลูกครัวตีโอโจกูเล่นอาเอจีปองเจลูปองโมเอโนโนตาจุ
ca cu yu an đỏ ê thư dù kê cu yu tàu tên thành gạo của ta ô lời nà lu y sa lê cho ca cu cho lu ô lu lê tu lê ta lê cha mê y lê mi tu chủ nhỏ thang nạc tại chỉ nè chỉ hạn cho nu lo mòn đủ ê ua ua có tại thế bồ lu lệ tu hè cha y ni ô lần gọc ôn chào thao lu lệ tu lu na chỉ na ôn chủ nhỏ tu chỉ tao to lu ê thành gọc ô ta nhỏ chỉ tao to lần gọc ê lu lệ lu tu giao lo ye ba ta i o lần gạo ôn chào xưa chỉ luôn bốn chào tê lu lệ tu môn thành gạo khô ha tan ô cho lời tu lu cô tô mong một lô lư tu luôn gạo ê cha ni ô cho cô lên na cứ lên chỉ phong chỉ lu na bom hồ nhỏ ti lô thả tơ thì nhỏ trên lô thả tơ nhỏ ê nô nô thả dù ca cu yuan đỏ tư dù kê cu yuan đỏ tên thành gạo cô ta lấy cho ca cu rõ lù thơ ô lù lệ tu lệ ta lệ cha mê y lệ mi tu lù chú cầu ê cha ni nhỏ thằng nà sai chỉ nè chỉ bu có ta có chàng ha to cu nà lu y lu e ua có y lệ có cô cho luôn tận chào nữa chờ hảo về lu lệ tu hơn trên thành gạo của ta lui nè chỉ nè chú tu tu ta cho tê lấy cho ca cụ cho lu thơ ô lơ cọ hay lệ tu ê nhỏ thằng nà sai chỉ nè chỉ bao lu hẹn cho nu tê cu lấy bố tê tu bố ta bữa trong tu tê cu lấy sơ lúa cồn thế cô khó cô có chi tao lời nà thu tan thu ê uốn ăn lo ua có sai thế cu uốn on lo ua có sai thế bu ê yo có chi lúa có trên cha mong tu trên lúa cu tê cu lấy cha mò cu rồi cô có tao chú cô cho mà phụ cô cho nu ê cô có lu chi lu phương lư con cho mò tụ cho luôn tu ê thà lệ u bao nhỏ thế tao yan tu lu tao u có lu anh giàu là cô sa chỉ lu ho lu lệ tu hơn trên thành gạo của ta lấy cho ca cụ rõ lu thơ ô lơ có ý lệ tu rõ trong trò ê nhỏ thằng nè hay chỉ nè chỉ bu lu ha mò chỉ thầu ê cho nu tê cu lấy yo phô tê tu phô tơ bữa trong tu tê cu lấy sơ lu cụ thế con khó cô có nhỏ chỉ ca mò tu lu chỉ chào ê cha yon an lo ua có sai thế cu yon on lo ua có sai thế lao ê yo có chỉ lu có trên cha mò tu trên lo cu tê cu lấy cha mò cu rõ cu có ta cái cu cho mà cu cho nó cu có lu cha tu lu chúng tao ê chỉ cho một lu chạy chú lỗ mong ô lời nọ lu ô hào ê cu có chú sa yêu ru lo có thu chỉ tao ê xà li u bảo nhỏ chỉ tao yang tu tao có
lu nhờ cha ta lu cũng lòng lỡ sang khẩu lu lệ tu hệ chờ hảo hệ lu lệ tu hơn trên thành gạo cô ta sẽ cô về ta cô yo cho lu ô lỡ có ý lệ tu chủ ấy giờ có lu ta cô ta có sa cho cô lu sa chiến hiểm đồng sa ma tu lu trong lo tê cô yo chỉ nhỏ cô có kia cô lấy mô có thể có lu ta cho về cô mò tê cô ai u cho tao tu về su an chủ cô mò cho nô trong ly khăn ở ra khó cô cho có lu cô chỉ khờ sa ý có ta cô chỉ khờ bỏ chỉ cô sa tê cô lấy ô tô cô ăn thì lu chạy mong nó chạy ô lu thọ cô tao có cho lu chạy mong lời nó mò ô cho có mò ô cô tu chi thà cô thể lu chạy đủ cô tu khai thà cô tao lu chạy mong lời đủ non ngò lu lệ tu hè chan sai gọc cô ta chỉ cô về ta lu lệ tu cô yêu cho ca cô cho lu ô lờ có ý lệ tu ấy giờ có sao than cho có lu sa lu an chữ tu cho lu ấy có tiếng có ta cô ta có lu khu tê cô ai u chỉ nhỏ cô có kia cô yêu chỉ tu có thể có lỡ ta chú cô mò tê cô ai yêu cho tao thú vị chú vị chú an chú cô mò cho nó trong ly khăn lỡ ra chú cô cho có lúa sơn an cho chỉ san yo có luôn chữ nan bao mò tổ chỉ san lu chỉ cô sa tê cô lấy ô tổ cô ăn thì lu chạy mong đủ khả yo lu thọ cô to có cho lu chạy mong lần đủ lu yo cho có mong ô cô tu chi thà cô thể lu chạy đủ nó tu khai thà cô ta lu chạy mong đủ cô tiếng ý chi nhỏ lạ si sa si cho nên sa li hà yo lệ từ cho thà tê ye chi sa than cho y ta nữaส่วนสนัวเจกุยมัวอีร่างโลเป้าคือหาจูจอกังมอดเลยวือจะลูทางจัวสวดเล่าเตาเป้ายอหาตาเจ้าจอจ้าตู่เราสุยอเขามาสวดเล่าอยู่จุตามงฉาหมัวจะช้อนยอตื้อยื้อวิยอหาตาเจ้าตุดเล้งเดาเราสุยอตุจานเดาอยู่มัวตุจื้อตุจื้อจอมูตัววัคซีนเหล่าเราซื้อวิจอกังมอดเลยวือนัวยอหาตาเนื้อมัวอาการตัวเหล่าเยอยู่อวดจัวปวดซูชาสวดชัวเล่งเลยอ๋อมาสวดเหล่าโมเป็นสื่อกือยัวตีไทยเต้าจัวโยมงตัวจอวัคซีนตีไทยกังมอดเลวือห้ายัวจุเต้ารู้เราสุยอใช้หัวจอจ้าตัวทรงยอหาตาเล่งถือกือมดจ้าย้อจัวต่อว่างต่อเจมายัวจุเต้าจอจอจ้าจอดเลยเราสุยอจอชุมร้อนเดายอมงตัววัคซีนตีไทยกังมอดเลวือชัวตูห้ายัวจุเต้ามัวจอจ้านเดาทำมันจูกว่าตั้งอ๋อเท่าคือเจ้าจอดเลยเราสุยอจอดชุมล้อตู่เราสุยอเขามาหยวจุเตาจอขอเชิญเดาเจ้ามงสัวจำบูฮัดเล่จูกว่าหูซื้อจอชั่วยาฆ่าเชื้อจอลูเปล่งเดาขอเชิญคือเจ้าตุ่งเดาหยวจุเตามามงชาจอคือชั่วมงตัวจอวัคซีนตีไทยกังมอดเลวือให้หยวจุเตาเกาตูจานเดาใช้อาการเก่าโนเลยหมังจอตูจานเดาหรอ
bảo linh nó sư chế mua bánh sự cười dúa khu há tí thái cho căng mót lấy vừa tao lờ chế của cho lưu thẳng khá chùa suốt lờ tao bao lấy núa ê chuồn giữ núa chế suốt lờ cho căng chu của mong còn ký lo dậy ua kỳ tao chuồn giữ mong moi à tung cho nè chỉ yêu bao tiền nè chỉ có ta rồi lâu năm năm tiền thì lo tiền chỉ lâu thì lo怎么有到一顿呢半年钱nè thì lo mà inu chỉ bé lử cả một giờ bé cho hậu lử mà thiệt bốn nọ mà bé bùa cho mà ông cái khía ông cái cho biển nhà tô lo lo cái nè tí lòng cái giờ cứ chú ý thế nè kinh doanh đó nhau thế yêu trả chính là yêu cái hôm nào nó có gì đâu thế cái cứ chú ý cho mà sao mà bỏ chơi cái nè thì giờ thế thì nó要个呢我都拿在这还的报地中做哇地末一路好做来的好做找好做大嘛叫你们找地路好做地界你们要的搞一家昨天马天来了老母我花的没单一天就来有喽你地铁地老学票对
ta kỳ tí lo ở chạy nó ta tí lo sẽ đi cứ cho nó nào có cũng lo một cái trong bố thì trong chùa thì nè giờ này cứ cho một lo một trăm đồ bố thì trong chùa chế nhưng giờ cứ ra hạt đi yếu cho nên cứ cho mau trồng ra nó một chỗ bẹt khó chùa là chả gì nhìn rồi bỏ cá khía đó là một thế chế ông nói cái tỷ lâu giờ cha nên cứ cho một cha sở hữu cho chỉ áo tôi một chế tàu xong thì lo toàn đại số là một chỗ thành số to thì cứ ra cứ toàn nó là không cái nó mà không một chế cho nó lo không thế thì cái thành đó cho họ thì cái họ là chế ít cho xong của nó thì cái họ to ít thành lo hoàn thành cái ít thành những chuyển động số là cho số luôn cho họ cho số chứ cái mà li họ lo toàn đại số lo bông là cho lúc họ cho mà lúc họ chọn đấy mà cá lo tỏ tê lo cái đồ lê lô sư họ mi chia mi sống mà bự đồ lê lô sư họ đấy mà na là na chín đồ họ nó tại phải bắt tiền bông đồ chế chẳng đồ những chín đồ cho luôn cho họ chọn đấy chế cho thiết đại thiết mà thiết từ cụ nhục cụเลยmàยังปื้อลูกค้าจวนแต่เราลีนาซื้อเจจวดจะดาที่เราก็อีสาวหลอดจอนตัวจอนแต่ลูกยกเขาจวนแต่เจที่เราจะเดียโอ้คุณจ้ากูจินจะข้าแหละช่วยป้าหมอเนี่ยสาวอ่ะไอ้จิตมันน่ะเนี่ยกันยังที่อ่ะกูเจจะข้าหมูพอสาวตัวสายกูหมูงาไอ้ป้าสู้สาวหล่ะว่าไอ้หน้าตาจะไอ้มาฮะหมูเขาเตะหมาโม่คุณจะเตะโอเลมาที่เราเจจุดดอกเจียมันดอกเลยทั้งสองเขาจัวสอเจที่เราเจมันก็เกี่ยวตัวช่องจ่อสอเลยโลที่เราหาจอนเจจุดทั้งไปต่อดอกเลยที่เจมาจ่อช่องทั้งไปมันก็เกี่ยวจะมาขวางก็ตัวปุ๊บไปอุจิปุเราหลังหน้าเจที่เราเจดอกสอเจมาđại trong lâu cho cả ta cho một ba rồi rong cho số ta chế thì lo món nọ cho tan cho chế thì lo chụp bài bộ bể cổ chế xí mà tư hí hả cái này mà xe tao nên một chỗ tỏ man cho rồi lô rồi nọ chế đồng cho nhỏ tỏ我家要种多啊长度大哈大，你大佬你关注跟家居保地喽，给手拉喽，这工作这边去拿去保地喽拉的地喽个些赔喽，这有多把这种找到满找老师喽，都这样的家，过年过节你多了这家。你找地老人家，地老要几路过，要几在山，做这个过喽，知道路街路呢，他做了路的那些在一起，莫打莫找老的，你贴车不喽，贴车狗在，是本喽，有几多了，几了多是喽，就那些莫才给那到是，做整边接手，张姐做一看头一看哈，我讲。天的话，中国赚的少，怎么应该呢？这我应该听你人家真来说的，我说这得真好拿路堂车，好拿结果，你这我不听说了那这，你说这爸妈没得，可人家保证的给妈妈经济，不帮大不都听样啊，都应该听你人家把走都少的，少了人几大条路。đã tỏ dòng còn cho giàu sư thì chỉ giàu bự lâu thì cho chỉ lấy một khẩu tới giờ họ nhà bia ra số chế bự không tới giờ chỉ hai lô đi lâu chế ăn đồ trâu đồ là hai giống trâu ta lâu chế我觉得这好活老到了都只睇呢一嘴我賺錢啦係啲對嘢容易攞嘅但係冇能攞咧就我講咯必然其實就是拉攏一度人到共黨運作出來好三個持續問題拉了哎呀當到了就冇上當這隻把幾天當就拉不說啊
lần tổ có lò liệu lò cha ô cũng mà cứ giờ lòng gió cũng lòng trong sự chế chả nó nhau là chúng mà không là chuyện tiền lo bự rồi rong sao ít bên chữ hữu tổ có tổ sư phụ tịch cho là chọn nên tổ sư lòng theo ô hữu tổ có sao tiền chỉ có nhóm tổ cả tầm mà nó có lò sai cơ theo là dọn tao lúc hàng là chỉ bảo cho nhân chuột theo là tao lúc trong là bảo cho nhân là cấu theo là gì chạy plan lò rồi ta chỉ cho họ trả một tiền rồi sẽ bán chính giao是啦这得乱着着的啊这边其实向啥高的是最多年和活了哦向啥高就係講係有老力老被講咧我們對老早片但是老早的古東東說呀比較我這老來我是暖呀我想不曉得電動人讓我只把給考了就蠻冇老師對我講他們當場呢最多高的是砰砰砰砰那浪然後浪中斷好講嘢你就老氣錯了啥被老大講個老力老那最多高古我講要去老力nữa古你容易呢古mà mua yo ino lo cho thì đời của lúc bạn đây thì là chúa tiền chúa tờ chúa chỉ mua là chúa nhé là ý chế là cảm giác của mình lo của lo đã luôn này hơi của lo thì tốt nè mà của chặt lâu bỏ chặt lâu chửi của mình lo là ta chỉ cho của mua cho tí của chúng chỉ lo họ mình chúa có muốn chúa chết就干这个嘛，你目前呐，你容易呢，中称弄了糟了，紧着等着的，要目前了，手真了，年纪做的，人家都那都了的，我知道呢，那么这了不了是哪个呢？用到天嘛呀，干嘛干么的大呢？是的，就是他，讲嘛那容易路小刚搞一路嘛那嘛，要一毛哇路还别，瓦楞台了不要，瓦楞头了不要喽，嘛人别得早给新军少广都找了么新抓户叫动作，这早年的老个关键就用了的，要一毛用差不了要，来一包莫一度动作做鸟就真的了那件。là giờ ta cứ họ chỉ sẽ phong yêu nên cứ tổ cô cho cứ nên mua cứ họ đã chỉ là mà nó mất thả tổ bém lòng sai cho ta nó mà đi mỗi lúc sợ rong xe theo lúc sợ cả xe tam bộ lên nó chứ thả đó cho giờ đó cho nên luôn cho cái ta thì cứ tổ cô có giờ tí chứ có thả ở đây cho bé cho cứ mà thả là có sao thả ta lấy hoa cụ bao cụ ra cứ hoa nó mà cụ mù họ nó cho bỏ bị lúc đấy nó lo bị mà cụ có muốn chuyện nó khó từ mà cho thì đời bị chỉ có mạnh dài mua muốn chuyện nó đầu xa cả để khổ để cả trong hậu trong thì lúc đời bị mà san đã cái tiền đã mua y khu nhẹ bè cổ kế bè mua y khu cũ mà giờ mua y tụt tôn chùa giờ này nói này nông trâu rong mỗi lúc chạy nhung nơi trọ to mò to ông nhiều hú cú nó cho một chỉ sống qua này lúc nâng mà này giống mọi in chuẩn nâng qua rong tạm đây luôn nó kì cho nè luôn cho cái rong tàu cứ tụt có lục có ra cứ gọi mà rong chắp la ta chân đi luôn thì giờ hai tiền lăng tổ có hai thế sao phải rong là có do ít tu giàu ra quả hữu tổ cao ta mà có nhưng do ít tu chế lo rồi có những lo đồ bê tàn tròn này chế có sai sai rong cha lần tổ cao trở cha cú ra cứ hồn mà mua hắn nó bắt tỏ cứ hà đó ra đó để trở mua bê tuần đông mà cú cho cá chờn pháo bê kinh đông mua mà thầu tư cú một cho đó mà cú yên mua cú ở tụ cú một họ bê tuần đông đó mà xịt câu cho tụ bê tiên câu tụ đã tiên câu tụ bê tiên câu tụ đó ta mà xịt na xịt cú ta mà rong mù lô nó chứ
cũng mà làm đời luôn để hàng đời một trò tỷ trong mà muốn thế nó lại mà đời ở bên rừng đông một đời mà đã can rừng đông mọi ý hú nhiệt bè còn rừng đông mọi ý hú cúc lúc trong nó bột tỏ lúc cứ hà nó lo tỏn đó mà tồn đại của do ca nó mà nhưng chủ một bè tồn đông mọi ý chọc bột tỏ nó lo xuống ta tiền nhẹ đợn ta cũng đợn ta sẽ để luôn cho cái trong đầu chắp lại luôn nên tổ cô là có ra mà cô trong chắp lại thế tiền giờ tiền xong sao cô cái sai cái ra cứ gọi giờ đi trả tiền xong sao cô giờ tiền cô chị có nhớ ít tiền tiền đồng đâu ít tiền cái thế thì cô chị một giờ bao thì lúc trong lo thì mà mua ít tuần đồng lo nhau sổ tới trong mà một trăm đô thì của giáo môn tiền nó cho lúc trong lúc hạ từ của giáo chủ môn chế tuần đồng de nội gia của mang cái sổ tuần đồng lo mà cũng mà đi môn tiền nó theo cho lúc trong de mà nhưng tổ nó cho lúc sau cho nông tiền của sai mà ra can đồng mỗi户nhẹ bề còn đồng mỗi户cố thì tiền mà giờ mỗi lần tôn rồi nửa nông rong mà tỏ can đỡ nửa mùa mua hú nhiều cú nó cho là chỉ bán quan nửa luôn năng mà nửa giống mọi anh chọn năng bỏ kìa thì cho luôn cho cái rong chắp lại cho giờ cho hay ta khoa chứ tổ cao theo hơi sang cái xứ lại chứ tổ cao con ra này có hay bố bé cho nên nông thế sai cái chứ tổ cao trả cho nha cô mà bao tịt đời hoặc qua hay cô lúc chơi đã đây thì nữa mà giờ coi kia qua lúc bạc đây cú nghe rồi một đà lúc bạc đây tới chị đã cá bà một ít hú nhẹ bể cổ bà một ít hú cố thế mà giờ ít lần tuôn ra từ tồn đại này một trăm bộ tỷ lúa hở và cú nên nông đà thì chị sai chị ít hú nhẹ chọn pin đã bể cổ hở yêu cú chọn pin bể chứ là cái nhà tôn cho một món tàu áo nhẹ là cho là chỉ bán qua này luôn năng mà giờ nếu mà in cho năng qua luôn cái cho để lo cho cái người ta trong chạp bờ kia luôn cái thoa hơi xa có ra này có hải xa hơi xa khơi ta khơi ở trên khơi chặt từ cú chết cú có chụp bỏ nó chỉ ta sẽ tạo cái cú bỏ mà sổ hỗ trợ sổ mà vậy một alo chỉ lấy lia sổ mà giờ ít tổ tôn cho từ mà một đây tàu alo chỉ đỡ cho là khởi kia mà đó người cho một đến tàu hoa tài sinh lồng tôn sai con giờ lọ ô bao niên ta ha sẽ để lo cho cái hồi xa có khó ta hòa nó mà rong chắp lơ đâu hồi xa luôn rong lo rong nọ cái bây giờ phong yêu bây hai cứu hỏa ta đi nó cái li cái bữa trái chúng nó chỉ là cái can đồ bây giờ muốn thế nó đang trong ấy giờ mà ít chút tuôn cho nên khởi cho một món năng cái nếu mà rong in cho năng lo mà cái là giờ bữa rồi tụ cho ra cô cho tụ nhau cái giá bây giờ can đồ thế lo can đồ nhân trả thế chứ nha tụ đó khó rồi nha cái lần tụ con đó khó rồi thế nha hữu tổ con đó khó là thế nha thì chứ tổ con mua là sao tổ con một tà luôn sao đời một tà cái chỗ nhà hơi sao cái bỏ cái luôn nhà một thế luôn khơi tàn ra đoàn gian tiền ra từ thì mà chờ thời khởi của toàn bao nhiêu từ cái plot cho nên đông từ chạy cái xong tàu xong chỉ khơi tổ học tua rồi chứ rồi mà trả hồ sai là ta rồi mà màn chia sổ hỗ trợ họ nè lấy thả xuống là giá có chẳng một alo chỉ liên số tiền là luôn rồi dán đây kia tao alo nhiều chỉ số cho làm cho tiền nó trả lâu tiền rồi sẽ lọt tiền thằng đó là lấy quân nó thì hơi xa có hai linh thấy giờ tôi đi chạm nó chết tao ở sáng lòng con giận nó thì hơi xa được khi tiền alo chỉ nó mà thằng đây mà mùi nó nữa giờ có nhiều tụi nó có từ phía chứ có trong những họ bỏ khoản cho chứ có hoàn chỉ tụi nó có thì có từ hồ kiến đá có hồ đấy nên một cái từ là giờ nên qua đã chưa cái giờ tụi nó có nên tế cái lũ kia đấy bé qua hà na là giờ bé một hà na là chứ
anh lúc gì nó sẽ nên những tiếp cha tôi lòng con đó là chế tỏ can đó chế nếu như xóa nông xóa mỏ cho con chế li yếu trở con có tàu xử lý tỏ can đó nếu như có là xóa nè xóa gì thằng đó nè chỉ yếu chỉ bù yếu con có giờ nên chọn nhỉ hỏi tiền tuân chỉ tuân cho chế thằng đó có trái nếu chỉ cả là cho chế linh ta có mỗi nhóc họ chọn một lần kia trong ta hậu chế ơi mà tuổi lâu chế nếu nè nếu chỉ cho nên cổ trở là chỉ trong thằng đó nữa hạt ở lần từ kho của chúng ta trong mỗi trong lần từ gió lâu thằng đó có một sống kiến nhóc họ trong rong lo là thế chế nơi ye chủ sưอยู่เลยนะnơi giá cái đaอยู่rồi y rồi a rồi b là nơi như chỉ nhữngอยู่เลยเราปีเจอที่ละอยู่ยังยังจุดมั่วจะหอรงสิยาในจีกาจุดมั่วตุงใส่จะอยู่อยู่กับอีกอย่างส่วนต่อจอมมาลีโคตัวจีเท่าเกินนี่ต่ออยู่อปนเนี่ยสินะมาอย่าต่ออาลุจีเลยเจให้ได้พอตอนนี้จับพุ่งเยอะจ้ะมีอันเนี่ยเลยเจเกิดจะอยู่ยุ่งเจียสินะเนี่ยยงเล่นได้มาตากินได้เจตุ้มจ้ะgiả để tỏ alo tin đã làm cho na cho chị trong xe cha nhìn luôn nhớ nhá chị giờ xa chuyện chưa bố tí tệ ta rộng nụ những cả chân chỉ nó lên từ xóa từ họ từ tỏa thì lâu sẽ phải đây là mà chị nó cho cá sổ hỗ trợ nhưng mà xong môn tại ngô cho cá sổ ta lại chả nói cha liền cha của yo cha một thế ta chân cái hà nó lực phá này hà trong nó lực con cha sẽ ở trái đâu thì đồn rồi chỉ cái bị khá cho chỉ trong plan này hà trong đơn cái hà trong cho con đặt cứ hà bị lòng tròn dây to dây to bộ bể trong dần là trong trang đầu đó tiền cái hà cái là một trò to đại lưu rằng tiền我讲喏，说能陪到人，就走，慢慢老瘦的。哦，我讲人被打到老蒙巴说那种不爱了老蒙这些，哦哟，弄做几百个钱的蒙个，中到这些谁说哦给浪的，好地浪那那要保护的喽。这种做这里变的专业没错，当年到这生老专业是背生的，多么着生老反背的，老姐都他的哟，拿了他还边，俺娘弄大了哎，俺娘个地砖呐，不白哇，生老长了不白。nó hay kia nè đi lo một chỗ tao nè đi chơi phê chơi mà nè cũng cho xa mu trong một chỗ tao rồi nó我家呢只有一半要学陪我了用，都谈你讲了么咯？年生老在这样，你在上在用，你在你要那么接那接，讲那让我被接整么天，你要个改见了，你大家改不么个接转你嘛那么，讲起这哈么这么出来去当加改，我俩那接，按照这边的用的到了这。rê ra bé chờ nè sinh lò lỡ lòng đầu ta lô chị rồi nhỏ sinh lò bé tuần thầy cờ cái ta chị giờ làm lô giờ lo ổn đi giờ ra tuần ra giờ dầu là bao tất cả chị giờ lo chị thằng ta lòng câu là sự kiện cho sự tại là rồi tí tuần nè thà hậu vụ trong đó các chuyện đó chị ông giờ lo chụp bài bọt hàng cho chị giờ lo giờ phi đi lòng tổ phán đường gì ta là thì我trong cho xã chỉ ta trong gian tràn cái bé hiện giờ đã đó luôn là trong toàn được hết chân rồi đã bỏ thằng cho chị bắt ta tỏ rồi làm tỏ đi xuống đó cho nhóm đó này rồi ra rồi tao rồi họ quan tâm tôi cho tôi cả tôi đó chị đi lòng kia là thế luôn chị cho nên giờ yêu tên đó phân ra được này hả chị con nữa giờ lo tiền dần ra một chế một teo chạm mồ này hay đủ hay nè chứ người giờ lấy lòng cá là chọn được chứ nên cho giờ tiền giờ yêu nên mà ăn chỉ lo chứ nên giờ con giờ mình tới người giờ tiền nên cho bây giờ nó là bé tuổi hành ple của nhà có bé có cái cho bé mặt lòng mồ nó ha mà chứ giờ bé chỉ này cho lô chứ
rồi vô giờ tiền ai có món chỉ lo thế à nó rõ bây giờ cô nó tiền này làm đây này cô to sau này sẽ tập bán này làm đây nó là này chỉ trong này cô sẽ chăm mà cô thấy chỉ tại là con chuyện này làm đây sư ôi yo chăm mà đã chỉ nữa bây giờ trong nhà hay nhà là à năng ý à cái thà cái làm một chuyện rồi mới lấy ra là giờ lo thiên dân đang có giờ yo các cái thằng mình cho con ha con lo con lư cho nên nó cái mũ cái tú được cả bia nhưng chỉ một giờ về chế mà ước kia cũng chỉ một cái to kia mà chọn to cái chỉ bao là à để lo tiền dân đã nè giờ hay là chỉ có chỗ cũ nữa cho là cũng thả là này chẳng chỉ một giờ về chế cũng chỉ họ mua cũng chế là giờ nếp kia cũng chỉ sau này nè mà我能要晓得用举这些容易呀，是他去嘛教育，罗文做什么呢？么这罗这里早年是要罗么呢？么这呀有这罗用举他有天嘛，上海人呢，都嘛，哦有干错，真是该都有喽，就有喽，这这来么做这。cho dân dành lá đô bể hồ rõ tiền học bể bên cho tự xã rõ tiền trả lấy cái tiền của chắc ăn nông cho rồi đi lòng chắc ăn là nhau bể lấy hồ chơi cho nên hạn cho nông to tiền giờ lo thiên dân ra lên cầm lo chơi tiền lấy tự suy hay nè thế thì sẽ bây giờ sao là cái đại bỏ nó cho tụi tụi tứ qua bỏ ta này thật thả kìa nè đi lâu xăm cho chó tỏ này có sẽ lo chuyển đá nữa nên hay cái chó chỉ tỏ nữa nó ở trong đó cứ kéo vấn đề lo họ giờ yêu chỉ nhìn nữa rồi nè thế gì anh giờ yêu chỉ nhìn trong hai luôn nó chọn giờ rồi trong đó nữa mà đâu có bể nữa nè cũng chỉ tao té nè chỉ sinh lộ rồi mình giờ yêu hay cái dùng trò tiền nên trò tụi các tụi tiền thả sự chế toàn trong chào cũng bỏ sinh yêu này chỉ yêu này là ly cái một cái tuổi yêu này là有定装老可能那是这，古时还讲几古上都是这，赶紧多大是那哈子那些人就啊，走，若这不呢还没就有这，有找这个么其他多了是哪喏？这有这点，只有还要几年难度古这时哈么种装来了呀，不是还讲老保乱这了那得给老古也做还讲。một năm chờ cô hai lụt rồi theo bao anh này yo dù rồi tôi chỉ chuyện này lúc cô nhận năng ya bây thế cho nên cô chỉ chuyện ya thế sự ya lo chỉ một niệm một gì lo sự chọn nhẹ lo theo trong linh đạo sự ya lo một niệm một gì lo những chỉ trong linh đạo này lo những xã cả trong linh dù là lo trong chỉ đạo sự mà chỉ hành động đạo lý à hành động chỉ chỉ cũ chỉ li bắt để lo trong lo trong một sinh đời cô chỉ hay ha rồi vô kiếm bự chứ ta kỳ là chắc có một lần đây đó cho tông tao cái là tôi một ta chứ cho tại và cho là ta sắp bán là nó chứ để nó bỏ lên rồi nó chứ cho các cái chuyện ta phải kiến đâu á anh chị mà cũng chỉ muốn cần tạo một cái tổ bỏ chuyện nữa nằm mà cái đó để vô thả bé lọ cũng chỉ chút cái trẻ有不做有个娘有吧有不要做道路的才能才去给俺去难做刚到中文做的我对于那个到中文去阿明就让了一个背的哈就是乱做的领导呢嘛原来去看过叫了我就去叫呢这是嘛我是3天呢我了解我这里多钱呢？我在电视机下的我要多我么呢鱼了要么呢油啊，了要我还要我的家中呢去么呢？嘛讨啥子呢？我这只生路走，你屋里拿铁路的，忙得着阿拉么姐，你说这的，这有你那个你这个资料姐，这个么姐了，星期多。ông nói thế, mình sẽ đi lòng toa thế, rồi, mọi, toa này sáng là chỉ là chỉ là sáng là chỉ thế, đồng cho giờ cha lòng tế toa, tế nhà tròn rồi, yêu, cha sự cái toa hồng cho lo thế, rồi yêu thế thế, cả hoa chỉ nở thế, rồi thế thì giờ có bảo hoa,
cao xa là cho giờ can chỉ bông lọ có thể lo số nói cũng mất đi xem bỏ chế hậu chứ hiện giờ yêu tiểu lọ nên đã lọ là cơ là chị bây giờ sẽ tiệt cũng chỉ là chị chế có một chế một yếm mà sai là bỏ chế có mà trọc ăn tua chị sẽ tiệt only mà chị cho sẽ đi long lọ một lô chế ôn cho mà lúc chuẩn tới bánh chết tròn giờ yêu à yên chỉ ít tạm mà số chế giờ yêu và cha họ to lô mà我嘞我整多chế
一种哪子个地能长说了，老师好有当了，结果我长到做没说了，个没帮撑港สุต้องจัวฮัลโลมงดอกลูกเสียงเจงใหม่หาไม่กูลุนทุกุญย่ออวพงยืดเถ่าปีลูกจัวเถ่าสาวลูกซื้อหอยยัวตั้งหล่อเยกูยัวสาวสุต้องจัวใช้ยาเลยหนัวหล่อซื้อไปเลยมังจากกังโลสุนจุดลัวจัวเถ่าลูกซื้อหอยจื้อเต็งจูเจ้าเต็งห้าเก่าย่างเต็งจูเก่าหยีเต็งย่อจัวชวดชวนูเอนูนัวเยยัวสาวสุต้องจัวใช้ยาเลยหนัวหล่อซื้อท้อจัวกว่าไม่ชัวชัวเล็งชัวโตจวนจื้อจูกินนอกกังย่อรงสวดลา我家多民生工作铁都长追哟，人大成意多丫头为民工作铁都做能年能只要有民工作铁都做多真美美能年能只要。mù lê lu lùa con tùa trò kê đê ở chế mình gồng chua thiết tung chua mù trâu tá chế ở trong đủ tùa xí ru chế mình gồng chua thiết tung chua yo sơn trùng rải lần nè lần chi lu tơ trồng ta ta lần nè lần chi la lần nè lần chi yo trái phi à mình gồng chua thiết tung chua哟，我家多民生工作铁都长追，努大成意多丫头民工作铁都做。能年能只要有民工作铁都做多正要能年能只要木里路落工多做给那要追民工做铁都做多做大这中度多西入见民工作铁都做要上路在能年能记录的中大大能年能记啦能年能记木在找高民工作铁都做哟，我家。都有民生工作铁都长追，兄老能年能之间打落木多大超级，你用着邻居民工作铁都做。สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับอรัญญาชมชื่นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศตั้งแต่วันนี้อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะเขาเริ่มใช้พลังงานสะอาดเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ในองค์กรกันหมดแล้วบริษัทเราจะเริ่มบ้างดีไหมนะแล้วเริ่มตรงไหนดีอะ Do it now เริ่มที่ใช้คาร์บอนฟอร์มจาก PEA ช่วยคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้บริษัทก้าวสู่เป้าหมายความยั่งยืนแบบมืออาชีพจัดการคาร์บอนแม่นยำให้องค์กรทันยุคปัจจุบัน Do it now Green Power by PEA ทรงพระวิริยะอุตสาหะนำวิทยาศาสตร์ไทยไกรเกลือกล้าช่วยปวงชนพ้นภัยไร้โรคาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์บ้านที่แข็งแรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความสวยงามของหลังคาแต่ขึ้นอยู่กับรากฐานที่โอบอุ้มเราไว้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือ3สถาบันหลักที่เป็นเหมือนรากแก้วคอยยึดเหนี่ยวคุ้มครอง
และให้เราได้มีแผ่นดินที่ร่มเย็นไว้สร้างอนาคตร่วมกันรักษาความสามัคคีและส่งต่อความเอื้อเฟื้อให้กันและกันเสริมสร้างความรักเพื่อให้บ้านหลังใหญ่หลังนี้แข็งแรงและอบอุ่นตลอดไปกราบก้มบังคมบาทปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจในดวงจิตทวินหวนทุกเร้าเศร้าในสวงรักคือดวงใจไทยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กรกฎาคมเนื่องจากอิทธิพลของพายุไมศักและร่องมรสุมพาดผ่านนายชยัน เมืองสงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ออกประกาศเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กรกฎาคมเนื่องจากอิทธิพลของพายุไมศักและร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในหลายพื้นที่จึงขอให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากระบายไม่ทันรวมถึงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มบริเวณจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านพะเยาหนองคายบึงกาฬจันทบุรีตราดกาญจนบุรีชุมพรระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูลปิยาพันธ์ยังเทียนรายงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนระบุยอดลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าสูงกว่า 137,000 ล้านบาทมุ่งผลักดันไทยสู่ฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรระดับภูมิภาคนายนฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI กล่าวถึงความสำเร็จการผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยว่าปัจจุบันมียอดการขอรับการส่งเสริมการลงทุนตลอดห่วงโซ่อุปทานรถยนต์ไฟฟ้าสะสมรวม198โครงการมูลค่าเงินลงทุนกว่า 137,000 ล้านบาทครอบคลุมตั้งแต่การผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทุกเทคโนโลยีรวมถึงการผลิตแบตเตอรี่ชิ้นส่วนสำคัญและการจัดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าทั่วประเทศเพื่อวางรากฐานระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าที่ครบวงจรส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาคอย่างยั่งยืนซึ่งความสำเร็จจากมาตรการของ BOI ที่สามารถดึงดูดค่ายรถยนต์ชั้นนำระดับโลกให้เข้ามาตั้งฐานการผลิตและสร้างการจ้างงานบุคลากรไทยรวมกว่า 16,000 คนแล้วยังมุ่งเน้นยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการชิ้นส่วนไทยให้สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานระดับโลกผ่านการจับคู่ธุรกิจและการร่วมทุนถือเป็นการตอกย้ำบทบาทของไทยในการเป็นจุดเชื่อมโยงความร่วมมือและการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนปฏิพล สนพรหมมารายงานทีมชาติอียิปต์ดวลจุดโทษชนะออสเตรเลียผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลก2026ไปรอพบอาร์เจนตินาหรือเคปเวิร์ดการแข่งขันฟุตบอลโลก2026รอบ32ทีมสุดท้ายทีมชาติอียิปต์พบทีมชาติออสเตรเลียเกมนี้ทีมมัมมี่ออกนำไปก่อน1-0ในนาทีที่13แต่ในนาทีที่55โมฮัมเหม็ดฮานีกองหลังของอียิปต์ทำเข้าประตูตัวเองทำให้ออสเตรเลียตีเสมอ1-1จบ90นาทีด้วยสกอร์นี้และไม่มีประตูเพิ่มเติมหลังครบ120นาทีทำให้ทั้ง2ทีมต้องโดนจุดโทษตัดสินสุดท้ายเป็นอียิปต์ที่คมกว่าชนะไป4-2ผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายรอเจอผู้ชนะระหว่างอาร์เจนตินาหรือเคปเวิร์ดในวันที่7กรกฎาคมนี้สำหรับโปรแกรมในวันนี้อาร์เจนตินาพบเคปเวิร์ดกำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้และโคลอมเบียพบกาน่าเวลา 8:30 นาทีปุริมพัฒน์สอนการรายงานรู้ปิดรู้ใช้ร่วมใจประหยัดพลังงานจบข่าวอรัญญาชมชื่นอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุข
ฟังรับอรุณเสิร์ฟข่าวอุ่นๆข่าวยามเช้าเข้าถึงประชาชนทุกวันเวลา 6 นาฬิกาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลโอโบดาจ้าโอเบชเปอร์ เหมือสุงคา ปอกว่า ย้อจง โอดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์คืน11 มิถุนาฟ้าร่ำไห้ประชาไทยวิปโยคโศกทวินกราบพระบาทอำลาน้ำตารินน้อมใจจินรำลึกพระกรุณาธิคุณน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สารคดีแสงเพชรส่องล่าเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตอนพื้นที่ป่าอนุรักษ์บ้านไลโวสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีพระเมตตาและมีความห่วงใยต่อประสบนิกรในพื้นที่ห่างไกลท่ามกลางผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ของบ้านไลโวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพระองค์จึงทรงสืบสานต่อยอดแนวพระราชดำริในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างรอบด้านการศึกษาทรงส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนผ่านศูนย์การเรียนและกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและวางรากฐานที่มั่นคงให้แก่อนาคตของเยาวชนด้านสาธารณสุขทรงสนับสนุนการเข้าถึงบริการทางการแพทย์การดูแลสุขอนามัยและการพัฒนาระบบน้ำสะอาดเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมด้านอาชีพและเศรษฐกิจชุมชนพระองค์ทรงส่งเสริมการเกษตรที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่การปลูกพืชสร้างรายได้และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อให้ครอบครัวมีรายได้ที่มั่นคงและสามารถพึ่งพาตนเองได้พร้อมกันนั้นยังทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าต้นน้ำอันเป็นหัวใจสำคัญของวิถีชีวิตชุมชนเพื่อให้คนและป่าอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลและยั่งยืนจากพระเมตตาและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลบ้านไลโวจึงค่อยๆเติบโตเป็นชุมชนที่เข้มแข็งสร้างโอกาสเติมความหวังเป็นพลังให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจึงเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนพระกรณียกิจที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้ร่วมน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ตราบนานเท่านาน อยากเลิกบุหรี่ไม่ยากอย่างที่คิดทางเลือกง่ายๆที่จะช่วยคุณได้เพียงใช้สิทธิ์บัตรทองปรึกษาเภสัชกรและรับยาช่วยเลิกบุหรี่ที่ร้านยา30 บาทรักษาทุกที่
หรือโทรสายด่วนสปสช1330เพื่อสอบถามรายชื่อร้านยาที่เข้าร่วมได้เลยเลิกบุหรี่วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้อยากใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกที่ที่คลินิกทันตกรรมเพียงสังเกตโลโก้30 บาทรักษาทุกที่ก็สามารถรับบริการอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบหลุมร่องฟันเคลือบฟูออไรด์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้แค่บัตรประชาชนไม่ต้องรอคิวนานสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช1330ดูสิรู้สึกสั่นๆพ่อปู่กำลังจะประทับร่างแล้วว้ายสั่นขนาดนี้เข้าแล้วแน่ๆสาธุ เข้าอะไรล่ะแผ่นดินไหวพวกเอ็งมุดลงมาหาที่กำบังใต้โต๊ะนี่เร็วอย่าเพิ่งวิ่งออกไปข้างนอกของจะหล่นใส่หัวเอ้าแล้วตอนสั่นแรกๆทำไมท่านยังนั่งนิ่งล่ะครับตอนแรกมันสั่นระดับเบาแค่ให้เฝ้าระวังแต่สั่นแรงขนาดนี้ต้องหมอบป้องเกาะหาที่หลบกำบังที่แข็งแรงพวกเอ็งต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ภัยบ้างประเมินภัยเป็นปฏิบัติตัวถูกรับมือได้ทุกวิกฤตสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ก้าวสำคัญมาถึงแล้วเจียงใหม่นครหลวงของล้านนาสู่การเป็นมรดกโลกต่างวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกเมืองที่ยังมีชีวิตและมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันวันที่ 3-8 สิงหาคม 2569 นี้สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจังหวัดเจียงใหม่ขอเชิญชวนภาครัฐเอกชนและพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทั้ง5ประตู4แจ่งตามแนวคูเมืองและ7วัดสำคัญวัดเจียงมั่นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7ยอดและวัดอุโมงค์ช่วยกันดูแลให้สะอาดงดงามคงคุณค่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเพื่อต้อนรับการตรวจครั้งสำคัญนี้ร่วมกันร่วมสนับสนุนเจียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกต่างวัฒนธรรมโดยสวท.เจียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ปี้ยังไงดีเจ้าแม่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงสูงวัยและจะดูแลเปิ้นยังไงดีเจ้าฮูก่อผู้สูงวัยเปิ้นไม่ได้เท่าเหมือนกันหมดเนอะกลุ่มติดสังคมเนี่ยว่าเปิ้นแก่แต่ใจวัยรุ่นต้องจวนกันออกกำลังกายทำกิจกรรมเวลาปะหมู่ปะฝูงมาใดเปิ้นก็ตึงคึกคักกันกูเตืออันนี้แม่น้องเลยนะวันออกไปขายเห็ดลมที่ตูกาดแล้ววันนี้นะเปิ้นก็มีนัดไปที่โรงเรียนผู้สูงอายุแหมซอบอกซอบใจขนาดกลุ่มติดบ้านก็เป็นกลุ่มที่บ่ออกไปไหนต้องแปลงบ้านให้ปลอดภัยเตียวบ่ข้องบ่เต้ามันไปพอไปกอยดูแลเรื่องกับข้าวกับป่าจะได้มาง่อมมาเงานะส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มติดเตียงก็ต้องพอต้องกอยบ่ฮื้อลำหูลำตาตึงพลิกตัวทำความสะอาดดูแลอาหารยุกยาและต้องใส่ใจเรื่องของความรู้สึกบ่ฮื้อเปิ้นรู้สึกว่าโดดเดี่ยวฟังจะอี้ค่อยสบายใจหน่อยเจ้าขอบคุณนักเจ้าปี้เดี๋ยวน้องจะปิดไปดูแลแม่ก่อนนะเจ้าและจะไปลืมปางแม่ไปตรวจสุขภาพประจำปีตัวเนอะเจ้าดูแลผู้สูงอายุถูกวิธีผู้สูงวัยก็ยิ้มได้ลูกหลานก็สบายใจด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
053-276-068 ในวันและเวลาราชการ มังมังเลี้ยวเอาเก่งเศร้าก็
เชื่อว่าบุลาว่าอามาซาอาวลิซุงดูซึตัวเปราวงาอาวลิซุงปากากุงบัญญาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ง่ายิเวลางอบัญญางาอาวลิซุงด้วมงบัญญาแหน่แหน่ยาโฉมโมขวานีเจโมติขวาดัวที่มูลงบัญญาหนีโมขวานีซาโมนาทีเนียขวานีนาเนียเชที่เนียตัวยากะแหน่แหน่ติขวาที่มูลติขวาอาวลิซุงด้วมงบัญญาหนีกาจวงะยิวติกังวบัญญาทาวิทยุขวานีตัวจางะวิทยุงบัญญายีระบบยาระบบ AMอีกครึ่งความถี่งบัญญาคือที่ตัวลี่เฮียสิจือโฉวาโจญาดุละอาทิทาอาวระบบไลน์ไงฟีดบูมโอเวอร์ยี่เพยคือสวทเชียงใหม่ AM 147ของนี่เมที่ยิงบัญญางะอาวลิโซอาบังบัญญาคืออาวเขภารากาตาชิขวานี่มีที่ยิงมันยังคือว่าห้าหนีซื้อเนี่ยนี่มีที่ยังคือแฮปตัวจ้างโทรายเนี่ยเชื่อของแฮปนี่มันโทรายเนี่ยยี่ก็ไปคือหนีตัวหนีซื้อโชคอธิบายว่าไทยอาบางมันยังคือสิหาลีนี่ที่มันนี่มีที่มันคือนาส่วนยิงวันเสาร์ที่4เดือนกรกฎาคมพศก็คือ2569ที่คงมางองาอาทินี้ที่มาแต่เชื่อเฮว่าเชื่อว่าพลังว่าเฮถึงมาปีมากอาทิสตาจินชัดก็หลักอย่างเหมือนจะรู้ว่าที่ปีมากปากกาจังอาทิว่าเฮนี่มีคือว่าที่ปีมากอาทิสตาจินชัดว่าเชื่อว่าแต่ก็ถือว่าอย่างอะไรมาโตโซมาเซโซจวงมาเซอาทิอย่างที่ยี่จังว่าอย่างภาษาเรื่องบัญญัติไทยเยงอามีหนังชุกงาเทอมาสันนาแบบมังบัญญัติบัญชีม้าอาทิเนี่ยสินม้ามังบัญชีม้างบัญญัติว่าส่วนเวลาฟุบเกยงี้ฟุบเวลาเกล้างี้เวลาบัญชีเปิดจะมังเวลาบัญชีธนาคารนี่สามารถเปิดเป็นยังไงนึกภาพเปิดก็ไม่ที่บัญชีมันได้ฟุบที่ตัวแบบมางที่ตัวหัวเฮียหรืองหัวเฮียแบบเกยเป็นยังไงอธิบายว่าคือสุดาเปิดเอาหนังว่านี่แสดงว่ามาเปิดแบบฟุตบอลว่าสิที่มาคือบัญชีมาแบบยังไงโน้มีคนนี้บัญชีเปิดมังอธิบายส่วนแต่ว่าเอาบัญชีมาแต่ยังไงว่าส่วนอะไรยี่ส่วนว่ากลุ่มมาแล้วช่วงมาทั้งปวงยี่ส่วนที่เรียกว่าจะยังไงปีขวาเทียแกนคอร์เซนเตอร์งอแกนไม่ชาชีหรืองอแกนสแกนเมอร์หรืองว่าหลักโซมาข้าซอยยี่ว่าจะยังไงเอาบัญชีมังอาทิตย์งบัญญัติยาหลักโซกุมพมาคือไงสุดละคือจะเสียกว่าฟุตบอลโอ้ยมังฟุตบอลโอ้ดูแลไม่ยังยาฟุตบอลโอ้ดูแลไม่เคยเอาบัญชีโอ้คือจะเสียเอาบัญชีโอ้คือจะเสียไงชัวร์บ่อาทิตย์บัญญัติยาบัญชีมาอยู่แล้วไงยาเอาบัญชีค่อยอยู่เสียไงที่บัญญัติมาสู่บัญชีมาไม่เสียไงอาทิตย์บัญญัตินี่จะบัญญัติสุดตันโนยาเจ้าหน้าที่พยายามมาเลยไม่อยากคือบัญชีจะสกัดกุญยังกับเชื่อไปคือบัญชีมาฟัวอู้เรามาฟัวอู้เดี๋ยวมาเอามาบัญชีงั้นไปคือกับกุญยังกับเชื่อไปเถอะสุดท้ายแบบทำมันนูบัญชียิ่งมีอะไรไปคือแน่ถือว่าโชว์เราเสียความงานอาทิตย์แบบบัญญัติคูบิงบัญญัติงานมาคือสาคูที่เลี้ยบเราเสียความงานสาคูเบอฟุตบอลโคจาบังบัญญัติคือสาชาสโคลังอาทิตย์แบบมันยังเฉพาะงามันก็ถ่ายยังบัญชีสุดละเปลือกมันเลยมันเธอเอายี่สิบว่าสุดละเปลือกมันเอามีความยิ่งแสดงว่าเปลือกมันแบบคือสุดหัวเตยกว่าย่าไม่ใช่เชื่อว่าจะว่าแกงคอนเซนเทรตว่าเนี่ยสุดว่าเอาไว้บอกว่าเนี่ยสุดโถเนี่ยสุดคือจะมันที่จะสิ่งแบบคือสุดกับกุญแบบบุตรมาคือยิ่งมีมันแบบไงเอามาใส่ให้เนี่ยแบบที่ว่า20วงมันเนี่ยเอาไว้บอกว่าเนี่ยรถทะเบียนที่ว่าสิ่งอันนี้ก็คือสุภาพกับข้อมันยังกับข้อมาซาชิงไงโดยยี่บุตรมาตัวนี้แบบคือเมียมันแบบคือถึงที่นั่นโชว์ละชิงไงมาคือซีนมาแบบชิงไงมาคือไทยเย่งที่ถึงบางโง่เป็นยังว่าบัญชีสุดละ
เช่าเยี่ยมงอว่าบัชินแรงว่ายิ่งว่าผิวก็บ่เคยงอบัถึงมานี่สัตว์แบบงทำไมถ่ายยังนูสุดาพังว่าแบบไงนูสุดาพังเช่าแบบคือสุดแต่เขาเตะยังก็อาจจะกลุ่มหมายชั่วแต่พวกพายุแบบฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวแบบสุดท้ายสุดคนยังแบบคือบัญชีมาแบบคือนูแบบคือเดี๋ยวนูช่วยเขาไงมาคือบัญชีมาแบบสิ่งมาถ่ายยังอาทิตย์กว่าว่าสุดาบัญชีว่ามาตรงปื้อว่ามาให้ผิดมันเดิมมาจังไงทำไมคือจำว่าว่ามาซื้อนูยังแบบคือยี่แต่ความไว้สุดแพงแบบไงกูมาแต่ความว่าอาชีพอะไรอย่างมาซื้อเราจังอาจจะว่ากลุ่มหมายทุกคนช่วยแบบฟุตบอลนูไปเชื่ออุกก็แบบสุดท้ายสุดพันยังมันแบบเถอะทำไมแบบสิกูหลับแบบไงสุดท้ายแบบมีมาแบบกูมาช่วยยังไงอาทิตย์ความมันยังไงทำไมคือถ่ายยังบัญชีว่ามาบัญชีเช่าอย่างมาบัญชีเปิดมาไง24ที่ลงมาคือจำว่าทำไมคือมาพยายามคือขบเบียวคือสักขบเบียโคจำมาคือยังคือสาเสียสังไงนี่มาถึงมังก็เป็นยังไปคือมันยังคือยี่ขวาสูงยี่ขวาสูงไม่ก็หลับสุขขวาสูงก็ขวาสูงมาสนใจไปคือผู้บังเกิดเป็นยังไงยี่ขวาสูงที่ถึงมาไปคือยี่โฆษณาสูงอีกทั้งมันยังคือยี่ทุ่งยังขึ้นไหนยังสุขภาพเป็นไงยี่โคข้อยี่คือว่าโคจุดเบลงที่เราบอกว่ายี่จัดหาไงสูงหลับสุขขวาสูงยี่โฆษณาสูงยังอาทิตย์นี้ฟุตบอลโคจามองก็มันยังคือนี่เสียข้อนี้คือหัวเสียสุดโคจาสุขว่าโคจางโคบิเบโรสุขมาก็ทะเยงทำมาคือกลุ่มมาแล้วชัวนั่นแหละส่วนมันฟุตบอลยังเกิดแล้วคือทับเปิงมันฟับเปิงโง่เป็นยังโน้สีติโคสมมติชัวแล้วเป็นยังแบบนางว่าที่นี่โคซักโคมจะแช่แบบนางสุพรรณยามมันเลยเป็นคือหนูคือฮูบิน่าชอบงอาจจะคนอย่างบัญชีมาสุดาเปิดมา20สุดาเปิดมาถ่ายเยงทำมาคืออันตรายยังกลุ่มมันคือชัวอาจจะแบบว่าเชื่อว่าเอาจุดแพงเอายิ่งสัญญามาเอาเสื้อสวยปีว่ามาที่เรียพยจังโง่เป็นอย่างคืออาทิปีมากถ่ายจริงพยไม่คือกลุ่มมันชัวคูบิเบียฟุตบอลโคจ้าอาทิตย์นี้จะพอว่าคือมาคักกันยังบอกว่าจุดสุดท้ายที่ก็ตัวนี้คือมาสุดสุดคือที่ตัวฟุตบอลว่าคือยี่สิบงอสิคือาจจะเป็นอย่างคือมาคือที่แต่ปีมากทำมาคือบัญชีมาสีมันอย่างคือสุดที่เป็นอย่างคือกลุ่มมันชัวคูบิเบียทำมาคือจะมาปีมากที่สุดท้ายจึงเชื่อว่าจะก็ดังที่เป็นยังมุสานั่นแหละมึงว่าที่ว่ากันนะชอบอาจจะมึงว่านั่นนักการจะบอกว่าตัวจุดของ嘿，错是否？嘿，错我不？嘿嘿，落花期。奴咋都感叹，奴过的年华，奴才是上全我。奴家嘛奴过的是万里地，一那么扎实，奴咋感叹？奴过的年华，奴现在聚光，眼里却灵光我。我的年你那么一年过。是咋地？日在老狗来落花期，无啥在挖苦是下挖的来，无啥下挖个啦我。一那么咋是咋地呢？是那光嘛咋是提示我，发那么多事都干单，做那别个事都提示我。奴咋都感叹，奴过的年华，奴才是上全
阿吉的罗克来罗花旗，乌萨的瓦库斯谢瓦迪兰，乌萨谢瓦格拉我。罗花旗，乌萨的瓦库斯谢瓦迪兰，乌萨谢瓦格拉我。
走qua đi在月亮哦第次第八你年三万万年后下马带花只是你你你那花抓嘛你你和家的我的家的和我的这里ทีนี้ง่าเสียว่าบุรังวันเฮดมาปีมาอาทิสุดท้ายจินเชติถิมาธรรมางนปัญญาทุยาตันนูง่าแต่มาแจ้งเตือนฟละเปโลไฟฟ้าง่ากว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าง่ากว่าจดทะเบียนยี่เหมือนดามังอ่ะจักรดมอเตละเยเปกันยาชิกันยามาเหไทยเยบุรังง่าอาทิกว่าลัดโซจักรชิกุยี่เฮเปกันยาชิกันยามาที่เลยยี่ปันนาบุรุษงานมาเฮกฎหมายและช่วงอ่ะมาที่พยังโง่บัญญัติฝ่าฝืนยังบัญญัติเฮยากฎหมายถือว่าโบราณยังไงถือมาตราสติงพรบรถยนต์ยึดขู่ก็เฮหนีจังหวะหนีซึ่งหนีขู่ยึดโทษโบราณมันยังเฮผู้บักโคจามังมันยังเฮที่มือบาทที่เรียกโคจารงที่ยังเฮโคเบียยังเบียยังเฮไม่เกิน1 ปีที่โคเบียโดยเฉพาะที่ยังเฮโคจางโคเบียโดยที่แบบเดียวบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าว่าจดทะเบียนยี่ปันนันจะมาเฮจักรดำบยี่ชิกันยาวลาโซจักรชิวยี่ชิกันยามาถ่ายเยกันมาเฮกลุ่มมาแล้วโซยาทะเลแต่มาแจ้งเตือนพลังงานที่ยาตันงอาดาวชกอาวุธที่สุดท้ายแบบมาเฮจับมังอาทินี้ที่มาเตชเฮที่มมาเฮจามชกมาสาบเฮอาวุพันเหนืองเป็นยังไงหลายพื้นที่เมื่อคือเลี้ยงอาจจะเป็นยากรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งไม่แบบงานนี่มีก็พวกยังคือแสดงวันยังไงเอาสุพรรณเนี่ยงมันยังคือแม่ฮ่องสองเชียงรายพะเยาอาทินี้ลำพูนลำปางจังหวัดน่านดงอาทินี้จังหวัดตราดจังหวัดอุตรดิตถ์อาทินี้จามอตาไปถึงเมื่อคือเลี้ยอาทินี้เดียวว่าอยู่บ้านจ่าโซว่าลุชิเตจ่าโซบ้านเมื่อก็พันเลี้ยงมันยังเดียวว่าอยู่บ้านนี้สัตว์เสียลาบังบ้านอาจจะจมาเล็กน่ามีเชื่อกว่ายังมังที่แบบว่าหากด้วยแล้วก็เยอะจะก็จะบังคับแต่กับกูยิงกับตัวยิงชกมังก็พยายามแบบอาจจะมันสิแล้วแบบจะกูเชี่ยมาเขาจูกูยูเชี่ยมาเขาจูลูกกุ้มน้ำเขาจูมาเขาจะมองคือจะไม่แบบว่าติดตามยึดข่าวยึดดูเขาดีนั่นแหละชกญาติที่ปากกายังจุดพื้นที่อะไรมาจะแบบสุดที่ปากกายเมืองฮาเลียมาสัจกุกุมน้าเป็นยังไงมาคือวิธีย่อมแบงที่ยึดเขาที่ใช้ดีกับตัวเองชกงานมาคือยึดแจงที่บ้านก็ไม่ยังคืองานนะปีมาคือที่เราจะชกพอที่บ้านคือ
ตีเดียวความมูลความงาได้การลิสุงโดบ่เคยไงไหนๆบ่เคยสมมุติความยี่จิโมแต่ความดูที่มูลงว่าเป็นยังไงนี่โมความยี่คือ3โมดวงนาที่ยี่ความยี่คือนาเนี่ยสังว่าชอทาวิธีอยู่ความยี่นาจ้าสูงที่เราไล่สวัสดีสุดคือคือบุโมว่าชอทาคือโดชิจอมาผู้ราชิจความกันยาว่าจริงที่ยี่คือที่ยี่กันที่ยี่ว่าคือด้วยอะไรก็ยี่คือไปเปลี่ยนยี่ก็จริงว่าชอทาคือบุโมว่าสวัสดีครับ喜欢不么个เดฟลากับฟลาสวดคือบุมสมองมันก็ติดเดฟลางก็คืออังว่าคือเขียวติดบุราองเดฟลาสวดคือบุกว่าหมอบฟุกงบ่คือถึงก็ถึงความจวนตุเจชิฮองถึงก็ถึงความคืออังว่าคือมีเดียมาคือจวงที่มันยาโซชิฮอบูหมอหมอนาวบ่คืองานเดฟลางบ่คืออิชิทวาที่ลิเบฟลาชง
你小呀阿别么呢天天下家一天呀还没来你这天灭我了也是自你想天嘛那咋的咋看做的咋的咋对的我一天是也阿弥你小子啊，就这个天天写字一直在啊是马错不在是我妈妈噻，一天我别马达几天一小子啊，马俺那你是马莫一撒家啊，大莫。马觉干呀，他这是。他不马子，你努力学啥？你别瞎也没面。ที่นี่
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้รัฐบาลเดินหน้าโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยคนละครึ่งเพื่อลดต้นทุนการผลิตยกระดับประสิทธิภาพภาคการเกษตรตั้งเป้าช่วยเกษตรกรไม่น้อยกว่า 300,000 รายนายกรัฐมนตรีสั่งยกระดับมาตรการสกัดกั้นการลักลอบขนส่งยาเสพติดข้ามชาติอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของสังคมผู้นำชาติสมาชิกนาโตจะยืนยันความมุ่งมั่นในหลักการป้องกันร่วมกันภายใต้มาตรา 5 ของกฎบัตรนาโตในการประชุมสุดยอดผู้นำนาโตที่ตุรกีสัปดาห์หน้าการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 อียิปต์ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในรอบ 92 ปี ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีเป็นพระคณิษฐาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประสูติเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500 ทรงสนพระทัยในการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษด้วยพระปณิธานที่จะนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในการพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทรงตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคลากรให้เป็นผู้นำด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในลักษณะที่เป็นสหวิทยาการนำความรู้ในศาสตร์ต่างๆมาประยุกต์ใช้ร่วมกันเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้เป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศและส่งตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งพร้อมกับการวิจัยและพัฒนาแนวทางการรักษาโรคช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีทรงปลูกฝังให้คนไทยรักชาติมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ร่วมกันปกป้องรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานและทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างในช่วงที่เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตชาวบ้านจำนวนมากที่อาศัยตามแนวชายแดนต้องละทิ้งบ้านเรือนไปอยู่ในศูนย์พักพิงสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีทรงห่วงใยประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายโดยได้พระราชทานกำลังใจปลอบขวัญรวมทั้งสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นอกจากนี้ยังทรงจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์และพระราชทานทุนตั้งต้นเพื่อสนับสนุนการสร้างที่มั่นกำบังหรือบังเกอร์บรรเทาภัยพิบัติและความไม่สงบเพื่อความปลอดภัยและยกระดับคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบเป็นจำนวนมากเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีในวันนี้ประชาชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นสิงห์สมเนียมรายงาน สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรคติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2569 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ในวันนี้และวันพรุ่งนี้พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยโดยบทว่า
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าโดยให้ระลึกย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนถวายเป็นพระกุศลโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Storeรัฐบาลเดินหน้าโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยคนละครึ่งเพื่อลดต้นทุนการผลิตยกระดับประสิทธิภาพภาคการเกษตรส่งเสริมการทำเกษตรแม่นยำตั้งเป้าช่วยเกษตรกรไม่น้อยกว่า 300,000 รายนายอนุทินชาญวิรากูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดตัวโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยคนละครึ่งเพื่อลดต้นทุนการผลิตตามมติคณะรัฐมนตรีณสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าทกส.จังหวัดพระนครศรีอยุธยานับเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเพื่อยกระดับศักยภาพภาคการเกษตรในการเปลี่ยนผ่านจากเกษตรดั้งเดิมเป็นเกษตรแม่นยำเกษตรมั่นคงเกษตรยั่งยืนควบคู่กับการลดต้นทุนการผลิตสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่อุปทานและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรไทยผ่านการสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้เกษตรกรในการจัดซื้อปัจจัยการผลิตและการพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพทางการเกษตรเราหาสินเชื่อมาให้พี่น้องได้ไปใช้ปลูกข้าวไปทำเกษตรกรรมต้องไปกู้ธกส.เพื่อมาซื้อปุ๋ยเราเอาสินเชื่อคนละครึ่งพี่น้องเคยเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่รัฐออกให้ครึ่งหนึ่งดอกเบี้ย 6% ก็เท่ากับพี่น้องออก 3% แล้วก็รัฐออก 3% ก็หวังว่าต้นทุนของพี่น้องก็จะได้ลดลงทำผลผลิตให้ได้มากขึ้นทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการให้การกู้เงินเท่านั้นนะครับแต่คือการสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำมีเงินไปซื้อปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพสามารถลดต้นทุนได้ด้านนายไพศาลหงทองรองผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กล่าวเพิ่มเติมว่าตามมติคณะรัฐมนตรีได้กำหนดกรอบวงเงินไว้ให้ธกส.ร่วมดำเนินการให้สินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนแก่เกษตรกรวงเงิน 30,000 ล้านบาทระยะเวลา3ปีไปจนถึงปี 2572เปิดโอกาสให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับภาครัฐและปลูกพืชเศรษฐกิจ7ชนิดได้แก่ข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังอ้อยยางพาราปาล์มน้ำมันและผลไม้ขอสินเชื่อได้ไม่เกินรายละ 100,000 บาทในอัตราดอกเบี้ย6%ซึ่งต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติของธกส.และสำหรับเกษตรกรที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการเช่นผ่านการอบรมหรือเรียนรู้ในการพัฒนาการบริหารจัดการต้นทุนใช้พืชที่ทางราชการรับรองเป็นมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของกรมพัฒนาที่ดินก็จะได้รับสิทธิ์ลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ3%เมื่อชำระหนี้ตามกำหนดเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถช่วยเกษตรกรได้ไม่น้อยกว่า 300,000 รายและหากวงเงินเต็มแล้วเกษตรกรยังมีความต้องการสินเชื่อดังกล่าวธกส.ก็พร้อมขอขยายวงเงินกับรัฐบาลต่อไปเบื้องต้นตามวงเงินของโครงการก็คือ 30,000 ล้านบาทถ้าสมมติว่าพี่น้องเกษตรกรกู้กันนะครับเราให้สินเชื่อรายละไม่เกิน 100,000 เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ 100,000 นะครับขึ้นอยู่กับการผลิตด้วยถ้าท่านมีความจำเป็นน้อยเช่นผลิตน้อยเนี่ยก็จะลดลงมาตามสัดส่วนนะครับเราก็มีการวิเคราะห์ว่าความจำเป็นที่แท้จริงของการใช้สินเชื่อเนี่ยเป็นเท่าไหร่ทั้งนี้ธกส.มั่นใจว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้จะไม่ก่อหนี้เสียเพราะหากเป็นไปตามวัตถุประสงค์โครงการเกษตรกรจะสามารถลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตต่อไร่ได้ซึ่งจะทำให้สามารถชำระหนี้ได้ตรงตามเวลาผลิตนาฏขวัญแสนสุขรายงานนายกรัฐมนตรีสั่งยกระดับมาตรการสกัดกั้นการลักลอบขนส่งยาเสพติดข้ามชาติอย่างเข้มงวดและเห็นชอบปฏิบัติการพิฆาตยาเสพติดครอบคลุม7ด้านเพื่อความปลอดภัยของสังคมนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.พร้อมเน้นย้ำว่ายาเสพติดเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและสังคมโดยรวมจึงขอให้ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญและร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างเต็มกำลังโดยที่ประชุมได้รับทราบมาตรการเข้มงวดในการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้ถูกลำเลียงไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะการเพิ่มประสิทธิภาพระบบเอ็กซเรย์และการใช้สุนัขตำรวจเคนายตรวจสอบสัมภาระผู้โดยสารและสินค้าขาออกณท่าอากาศยาน
รวมถึงการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสัมภาระของลูกเรือหากพบการกระทำความผิดจะถูกดำเนินคดีและลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนอกจากนี้ยังเห็นชอบให้กรมศุลกากรจัดตั้งหน่วยข้อมูลผู้โดยสารเพื่อยกระดับการแลกเปลี่ยนข้อมูลผู้โดยสารระหว่างประเทศด้วยขอให้ท่านได้มั่นใจว่าเราจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ถือเป็นวาระแห่งชาตินะครับถือเป็นสิ่งที่พวกเราต้องป้องกันแก้ไขใช้โอกาสจากการที่สถานะที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเชื่อมประสานกับหน่วยงานทุกหน่วยงานราชการทั้งภาคราชการภาคเอกชนภาคองค์กรอิสระต่างๆได้นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ผมคิดว่าใช้โอกาสนี้แสวงหาความร่วมมือสำหรับคดีลูกเรือสายการบินลักลอบขนยาเสพติดไปยังประเทศออสเตรเลียนายกรัฐมนตรีกำชับให้ดำเนินคดีอย่างรัดกุมและรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อส่งต่อให้ทางการออสเตรเลียดำเนินการตามกฎหมายซึ่งพันตำรวจตรีสุรยาสิงหกมลเลขาธิการปปส.กล่าวว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยรวมถึงกลุ่มผู้ให้บริการรับส่งพัสดุหรือไรเดอร์เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงส่วนการควบคุมตัวสองสามีภรรยาชาวลาวจากจังหวัดเลยอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลถึงต้นตอของขบวนการนี้โดยพบว่ามีตัวการใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้านอีก2 คนทำหน้าที่รับผิดชอบจัดส่งยาเสพติดแยกเป็น2เส้นทางคือเส้นทางไปยังประเทศออสเตรเลียและเส้นทางไปยังไต้หวันซึ่งไทยถูกใช้เป็นเพียงทางผ่านในการลำเลียงโดยกลุ่มผู้ซื้อและผู้ขายต่างประเทศจะติดต่อซื้อขายกันเองโดยตรงกำลังสอบปากคำเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงแต่ขณะนี้เรากำลังตามอีกคนหนึ่งที่เหลือคือคนที่หิ้วกล่องพัสดุลงไปที่คนอื่นเขาก็ยืนยันถึงต้นตอว่ากระบวนการนำเข้ายาเสพติดผ่านไทยไปออสเตรเลียแล้วก็ไต้หวันเนี่ยมันก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีก2 คนซึ่งเป็นตัวการใหญ่ที่รับผิดชอบส่งยา2 ขาหนึ่งไปออสเตรเลียขาหนึ่งไปไต้หวันของเรานี่คือแค่เป็นทางที่เขาใช้เป็นผ่านแต่คนขายกับคนต่างประเทศที่รอรับเขาจะติดต่อซื้อขายกันพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบปฏิบัติการพิฆาตยาเสพติดเพื่อปราบปรามยาเสพติดทุกรูปแบบโดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานจัดทำแผนปฏิบัติการเชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดและระหว่างกระทรวงมุ่งเน้นการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมใน7 ด้านหลักอาทิการเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนการปราบปรามเครือข่ายผู้ค้าและเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติดเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงานต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ซึ่งจะเป็นกฎหมายหลักในการกำหนดทิศทางการศึกษาไทยในอนาคตรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาเปิดโอกาสให้นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปร่วมเสนอความคิดเห็นต่อหลักการสำคัญของร่างกฎหมายฉบับใหม่เพื่อให้ระบบการศึกษาของไทยตอบโจทย์โลกยุคใหม่อย่างแท้จริงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เพราะทุกความเห็นของประชาชนจะเป็นส่วนสำคัญในการร่วมออกแบบอนาคตการศึกษาไทยอนาคตของการศึกษาไทยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับร้อยเอกหญิงพัดดารัตน์ทองสลวยกรรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทรงพระวิริยะอุตสาหะนำวิทยาศาสตร์ไทยไกรเกลือกล้าช่วยปวงชนพ้นภัยไร้โรคาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์บ้านที่แข็งแรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความสวยงามของหลังคาแต่ขึ้นอยู่กับรากฐานที่โอบอุ้มเราไว้
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือ3สถาบันหลักที่เป็นเหมือนรากแก้วคอยยึดเหนี่ยวคุ้มครองและให้เราได้มีแผ่นดินที่ร่มเย็นไว้สร้างอนาคตร่วมกันรักษาความสามัคคีและส่งต่อความเอื้อเฟื้อให้กันและกันเสริมสร้างความรักเพื่อให้บ้านหลังใหญ่หลังนี้แข็งแรงและอบอุ่นตลอดไป7:15 น.ต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าในการประชุมสุดยอดผู้นำองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตที่จะจัดขึ้นในกรุงอังการาของตุรกีระหว่างวันที่ 7-8 กรกฎาคมนี้ผู้นำชาติสมาชิกนาโต3 ประเทศรวมถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะยืนยันถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ในหลักการป้องกันร่วมกันภายใต้มาตรา 5 ของกฎบัตรนาโตรวมทั้งให้คำมั่นที่จะมอบความช่วยเหลือทางทหารให้แก่ยูเครนมูลค่าราว 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ทั้งนี้การประชุมสุดยอดนาโตในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจของผู้นำสหรัฐต่อกรณีที่นาโต้ล้มเหลวในการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในอิหร่านพร้อมกล่าวหาว่าสหรัฐใช้จ่ายงบประมาณมหาศาลเพื่อปกป้องสมาชิกนาโต้โดยไม่ได้รับประโยชน์ใดๆเลยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานเปิดเผยว่าผู้พลัดถิ่นในเลบานอนกว่า 640,000 คนเริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วเนื่องจากการปะทะกันระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเริ่มลดลงแล้วภายหลังจากที่รัฐบาลอิสราเอลและเลบานอนลงนามข้อตกลงกรอบความร่วมมือเพื่อยุติสงครามในเลบานอนโดยมีสหรัฐทำหน้าที่คนกลางการเจรจาอย่างไรก็ตามยังคงมีผู้พลัดถิ่นเหลืออยู่อีกประมาณ 500,000 คนทั้งนี้ทางการเลบานอนประเมินว่าปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลต่อเป้าหมายในเลบานอนในช่วงที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 4,300 รายและมีผู้พลัดถิ่นในเลบานอนกว่า 1 ล้านคนส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและชานเมืองทางใต้ของกรุงเบรุตเมืองหลวงซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าฝรั่งเศสเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์มีตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงกว่า 3,700 รายในช่วงที่คลื่นความร้อนรุนแรงแผ่ปกคลุมทวีปยุโรประหว่างวันที่ 20-28 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้สภาพอากาศร้อนจัดและอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์จนทำให้โครงข่ายไฟฟ้าต้องหยุดชะงักโครงสร้างพื้นฐานเสียหายและระบบสาธารณสุขไม่สามารถรับมือกับผู้ป่วยจำนวนมากทั้งนี้ผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศร้อนจัดในยุโรปส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางนอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำอีกหลาย10 รายส่วนมากพบในแหล่งน้ำที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกฟุตบอลโลก 2026 อียิปต์ดวลจุดโทษเอาชนะออสเตรเลีย 4-2 หลังเสมอกันในเวลา 1-1 อียิปต์เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกในรอบ 92 ปีเทนนิสเยาวชนนานาชาติ ITF Junior World Tennis Tour J60 สัปดาห์ที่ 2 ที่สนามเทนนิส ALMX Impact Tennis and Sport Center เมืองทองธานีในรอบชิงชนะเลิศชายคู่ริวโกเจกุลกับทันพันธราธร2 นักหวดดาวรุ่งของไทยซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 2 ของรายการช่วยกันหวดเอาชนะไดซูเกะฮาชิโมโตะจากญี่ปุ่นกับหวงเจียนจากจีนซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 1ได้2 เซตรวด 7-6 ไทยเบรก 7-4 และ 6-3 ริวกับทันได้แชมป์ชายคู่หลังจากสัปดาห์ที่แล้วได้รองแชมป์ขณะที่หญิงคู่ทลิตาหงหยกกับปัทธินันเผือกคำช่วยกันหัวชนะคาเอะอาซึมะกับนานาโยะวาดะจากญี่ปุ่นคู่มือวางอันดับ 4ได้2 เซตรวด 7-6 ไทยเบรก 10-8 และ 7-5 ทลิตากับปัทธินันคว้าแชมป์ได้สำเร็จเช่นกันด้านหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศโชจิรินแก้วเก่ามือวางอันดับ 3หัวชนะคิมโซฮยอนมือวางอันดับ 1จากเกาหลีใต้ 2-1 เซต 4-6 6-4 และ 6-4 โชจิรินเข้าไปชิงแชมป์กับนานาโยะวาดะมือวางอันดับ 6 จากญี่ปุ่นที่ตัดเชือกชนะพิมพิสาวงวานิคจรของไทย 2-1 เซต 7-5 3-6 และ 6-0 จักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 5 สนามสุดท้ายที่สนามสวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกกรุงเทพพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายกมลและนายปวีณาโชคไพบูลย์กิจประธานกรรมการและรองประธานกรรมการบริษัทโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดจำกัดร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันผลปรากฏว่าในรอบคัดเลือก4 นักปั่นทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกมครั้งที่ 20มาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครบตามความคาดหมายทั้งรุ่นประชาชนชายโกเมสสุประเสริฐทำคะแนนเป็นอันดับ 1ตามมาด้วยพุทธภูมินาคแป้น
ส่วนรุ่นประชาชนหญิงชุติการกิจวณิชเสถียรทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยเขมิกาศรีโสภาและหทัยเพชรใจสว่างพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเป้าหมายตอนนี้คือผลักดันนักปั่น BMX ทีมชาติไทยลุ้นเหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 20พร้อมเดินหน้านำวิทยาศาสตร์การกีฬายกระดับศักยภาพนักกีฬาอย่างเต็มที่ทัพกรีธาพาราหญิงทีมชาติไทยทำผลงานยอดเยี่ยมในการแข่งขันโอโรมุสเวิลด์พาราแอตเลติกวูแมนกลางปีที่เมืองโอโรมุสประเทศเช็กเกียสุนีพรถนอมวงศ์นักวิ่งคลาสที่ 11บกพร่องทางการมองเห็นเจ้าของ5เหรียญทองจากอาเซียนพาราเกม 2025พร้อมด้วยนักวิ่งนำทางชัยวัฒน์ทองจำรูนคว้าเหรียญทองแรกให้กับทีมชาติไทยจากการแข่งขันวิ่ง100เมตรด้วยเวลา 12.93 วินาทีส่วนศศิราวัลย์อินทโชตินักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยคลาสที 47บกพร่องทางแขนเจ้าของเหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกม 2024 คว้าเหรียญเงินในประเภทวิ่ง200เมตรหญิงด้วยเวลา 26.19 วินาทีและเป็นเหรียญที่2ของทัพกรีธาพาราไทยในรายการนี้พิจิตร กาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุไมซักฉบับที่ 5เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนไมซักบริเวณทะเลจีนใต้โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ170กิโลเมตรทางตอนใต้ของเมืองหนานหนิงประเทศจีนหรือที่ละติจูด 20.3 องศาเหนือลองจิจูด 109 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ74กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว20กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองหนานหนิงประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2569โดยศูนย์กลางของพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจากอิทธิพลของพายุไมซักและร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 5-6 กรกฎาคม 2569บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ตากกำแพงเพชรและอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีโดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬและนครพนมภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 7:30 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง52เซนติเมตรและเวลา 23:40 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร3เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 4:39 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง23เซนติเมตรเวลา 16:36 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร2เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:48 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:50 นาที1 นาทีกับกปท.ทุกวันนี้แม้ว่าการซื้อรถยนต์เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากกว่าสมัยก่อนมากๆแล้วเพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้เช่าซื้อสำหรับกรณีเมื่อผู้เช่าซื้อผ่อนชำระค่างวดรถหมดแล้วหากเป็นการโอนปิดบัญชีจากสถาบันทางการเงินมายังผู้เช่าซื้อจะได้รับการยกเว้นการตรวจสภาพโดยผู้เช่าซื้อชำระเพียงค่าธรรมเนียมคำขอ5 บาทและค่าธรรมเนียมการโอน100 บาทรวมเป็นเงิน105 บาทเอกสารหลักฐานประกอบคำขอโอนรถโดยการเช่าซื้อ 1. แบบคำขอโอนและรับโอน 2. ใบคู่มือจดทะเบียนรถ 3. สำเนาสัญญาเช่าซื้อ 4. ใบเสร็จรับเงินค่าเช่าซื้อและใบกำกับภาษีงวดสุดท้ายพร้อมหนังสือยืนยันการชำระเงินครบถ้วนตามสัญญาและ 5. เอกสารประจำตัวผู้โอนและผู้รับโอนค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าเตรียมคำว่าเตรียมหมายความว่าทำของให้พร้อมเช่นลูกเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้แม่อาบจะมีแขกมาพักที่บ้านต้องเตรียมห้องไว้ให้พร้อมหรือหมายความว่าทำการไว้พร้อมจะทำกิริยาต่อไปเช่นเขาหยิบขันสบู่ผ้าเช็ดตัวเตรียมไปอาบน้ำคำว่าเตรียมใช้ประกอบกับคำอื่นได้ต่างๆกันเช่นเตรียมตัวหมายความว่าทำตนให้พร้อมเช่นเราเตรียมตัวออกเดินทางคืนนี้เตรียมพร้อมหมายความว่าทำให้ตนหรือฝ่ายตนพร้อมที่จะรับสถานการณ์นอกจากนั้นถ้าเพิ่มพยางค์ตระหน้าเตรียมเป็นตระเตรียมจะหมายความว่าจัดไว้ให้พร้อมเช่นชาวนาตระเตรียมเครื่องใช้ทำนาเมื่อใกล้ฤดูทำนาผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนประเพณี12เดือนในปัจจุบันประเพณี12เดือนที่ยังคงยึดถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นประเพณีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่วิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชาเพราะปฏิบัติง่ายไม่ซับซ้อนเช่นเช้าทำบุญตักบาตรค่ำเวียนเทียนแม้แต่ตอนบ่ายคนส่วนน้อยจะเข้าวัดฟังเทศน์แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังรักษาประเพณีเหล่านี้การเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันทำให้ประเพณีบางอย่างมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสบริโภคนิยมหรือโลกาภิวัตน์จนไม่สามารถสานต่อรากเหง้าประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมได้ติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @saranukromthai และ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นางสาวอารีภักเงินบำรุงรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวกับการยกระดับมาตรการเฝ้าระวังและสกัดกั้นอย่างเข้มข้นเพื่อลดความเสี่ยงจะตกเป็นเครื่องมือของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ป่าไม้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของส่วนรวมซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับประโยชน์ร่วมกันการดูแลรักษาป่าไม้จึงไม่ใช่ความรับผิดชอบของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะแต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในชาติพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาสรักษาพันธ์บรรณาธิการข่าวอรัญญาชมชื่นและพฤทธิ์แก้วพิบูลอ่านกราบก้มบังคมบาปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจในดวงจิตทวินหวนทุกเร้าเศร้าในสวงพระคือดวงใจไทยถ้าคุณเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งหรือร้องเรียนได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.สายด่วน1676โทรฟรีทั่วประเทศหรือแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดินติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok และ LINE สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับจากกรณีลูกเรือสายการบินไทยถูกจับกุมในคดียาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลียสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ยกระดับมาตรการเฝ้าระวังและสกัดกั้นอย่างเข้มข้นพร้อมเตือนประชาชนไม่รับฝากสิ่งของที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเพื่อลดความเสี่ยงที่จะตกเป็นเครื่องมือของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากนางสาวอารีภักดิ์เงินบำรุงรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสัมภาษณ์โดยพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขครับค่ะสวัสดีค่ะคุณอารีภักดิ์รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะจากกรณีลูกเรือสายการบินไทยถูกจับกุมในข้อหาลักลอบนำเข้ายาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลียค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงปปส.นะคะตรงนี้ท่านนายกได้มีการเน้นย้ำหรือว่าสั่งการเรื่องใดเป็นพิเศษบ้างคะท่านนายกเอาวาระในเรื่องของคดีนี้ขึ้นมาเป็นวาระแรกในการหารือเพราะว่ามีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เราเชิญมาทั้งหมด8หน่วยงานนะคะแล้วไม่ได้เป็นคณะกรรมการแต่ว่าจะต้องมาให้ข้อมูลกับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีตั้งแต่บริษัทการบินไทยนะคะบริษัทการท่าอากาศยานนะคะแล้วก็มีทางกรมศุลกากรตำรวจตม.แล้วก็การบินพลเรือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มาหารือร่วมกันนะคะทั้งปปส.แล้วก็ DSI อยู่ด้วยนะคะมาหารือร่วมกันว่าเราจะทำมาตรการในการควบคุมแล้วก็สกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยถูกระเบียนออกไปนอกประเทศได้อย่างไรเพราะว่าท่านมองว่าเราไม่ใช่ฮับเราไม่ใช่สถานที่ที่จะต้องมาผ่านบ้านเรามีการดูแลเป็นอย่างดีเพราะงั้นเราควรจะต้องมีการเข้มข้นเพื่อจะให้ต่างชาติเนี่ยไว้วางใจในเรื่องนี้ก็มีออกมาทั้งหมดนะคะ6มาตรการที่มีการสั่งการในที่ประชุมนะคะมาตรการแรกก็คือให้การท่าอากาศยานเนี่ยร่วมกับทางกรมศุลก็ดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีนะคะเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับการตรวจสัมภาระของผู้โดยสารทั้งการขนส่งในขาเข้าแล้วก็ขาออกโดยเน้นเรื่องของเอ็กซเรย์แล้วก็สุนัขตำรวจเคนายดมกลิ่นคือหมายความว่าไม่ว่าสัมภาระนี้จะเป็นการแครี่ออนถือมาหรือว่าเป็นสัมภาระที่โหลดใต้ท้องเครื่องทั้งขาเข้าและขาออกจะต้องมีสุนัขดมกลิ่นแล้วเครื่องเอ็กซเรย์จะต้องดูเรื่องยาเสพติดด้วยไม่ใช่การป้องกันแค่อากาศยานอย่างเดียวนะคะอันที่2การท่าอากาศยานจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสัมภาระลูกเรือไม่มีการเกรงใจต้องตรวจเท่ากับพลเรือนทุกคนทั่วไปนะคะเข้มข้นเท่ากันอันที่3ก็คือสถาบันการบินพลเรือนและการบินไทยเนี่ยรวมถึงสายการบินอื่นๆที่มาใช้หลุมจอดที่สนามบินประเทศไทยเนี่ยนะคะจะต้องมีกฎระเบียบที่เข้มงวดกับลูกเรือนะคะในการรับหิ้วรับฝากของรวมถึงต้องมีการดำเนินการทางวินัยอย่างร้ายแรงหมายความว่าถ้าเกิดว่าเจอปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่อารมณ์อร่วยกันละหรือว่าเล็กๆน้อยๆละแต่มันคือการนำเข้าสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือนำออกสิ่งที่หนีภาษีหลีกเลี่ยงภาษีถือว่าเป็นการผิดวินัยอย่างร้ายแรงแล้วก็ถ้าฝ่าฝืนก็คือจำเป็นจะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันทีอันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกันนะคะว่าประเทศไทยเราจะเข้มในเรื่องนี้แล้วก็ข้อที่4ก็คือต้องให้กรมศุลกากรเนี่ยยกร่างคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งหน่วยข้อมูลผู้โดยสารนะคะหรือว่า PIU เนี่ยนะคะ Passenger Information Unit เนี่ยเพื่อจะยกระดับการแลกเปลี่ยนข้อมูลผู้โดยสารระหว่างประเทศเพราะว่ารายการที่เราจะเอาข้อมูลจากผู้โดยสารเนี่ยเราไม่รู้ใครเป็นใครคงไม่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเดินทางเราก็ต้องได้ข้อมูล
ในเรื่องของ PIU เข้ามาให้เราในการดำเนินการก็เห็นชอบในเรื่องนี้ที่กรมศุลกากรเสนอนะคะอันที่5นี่นะคะที่นายกสั่งการอย่างเข้มข้นก็คือให้สถาบันการบินพลเรือนยกระดับการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพราะว่าแบบนี้น้องๆที่เป็นพลเรือนเข้ามาทำงานเนี่ยอาจจะต้องอาศัยความสามารถในการสังเกตสังกาการดูรูปแบบยาเสพติดการดูลักษณะของยาหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายนำเข้าส่งออกเนี่ยให้เข้มข้นขึ้นนะคะจะได้มีการตรวจสัมภาระลูกเรือและผู้โดยสารอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยที่อันนี้เป็นข้อสำคัญเลยเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานของรัฐต่างคนต่างมีฐานข้อมูลท่านย้ำว่าเราจะต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็บริหารจัดการกันให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะอันนี้ก็เป็น6ข้อหลักๆที่ท่านนายกย้ำในที่ประชุมว่าหน่วยงานจะต้องร่วมมือกันทำงานค่ะทางปปส.จะมีการยกระดับมาตรการเฝ้าระวังหรือป้องกันการสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตรงนี้อย่างไรคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกอะค่ะคือปกติแล้วเนี่ยปปส.ในเรื่องของการดูแลยาเสพติดในเส้นทางต่างๆกว่าจะมาถึงสนามบินเนี่ยเราดูแลกันอย่างเข้มข้นอยู่แล้วลักษณะอันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นความเลอร์ในบางอย่างที่มันอาจจะหลุดรอดนะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันไม่100%เพราะเขาต้องหาทางเลี่ยงยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยสกัดกั้นทางภาคเหนือตามบริเวณชายแดนเนี่ยสำนักงานปปส.ร่วมกับกองทัพบกร่วมกันซิลชายแดนภาคเหนือเราเป็นกองทัพภาคที่3ร่วมกับปปส.ภาค5ก็ตั้งหน่วยบัญชาการยาเสพติดเนี่ยสกัดกั้นยาเสพติดขึ้นว่านบยส35พอเรากดดันทางภาคเหนือมากๆเราจับยาบ้าในช่วงเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะหลายร้อยล้านเม็ดพอเราสกัดกั้นมากๆเนี่ยเขาก็หนีมาทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือทางฝั่งอีสานของเราเนี่ยซึ่งจะเห็นว่าจะมีแถวบึงกาฬนครพนมเหล่านี้เส้นแม่น้ำโขงแล้วก็สกัดกั้นโดยร่วมกับกองทัพภาคที่2แล้วก็ปปสภาค4ตั้งเป็นหน่วยบัญชาการนบยส24เขาก็หนีมาอีกหนีมาทางตะวันตกอีกหนีมาทางเมืองการแล้วก็ตั้งหน่วยบัญชาการดันขึ้นไปคือนบยส17คือปปสภาค7กับกองทัพภาคที่1พอเราซิลต่างๆเหล่านี้เสร็จเนี่ยนะคะแต่อย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ยที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะเป็นช่องทางธรรมชาติเยอะคือเป็นภูเขาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเขาก็จะหาทางพอกลางคืนก็เล็ดลอดคนเหล่านี้ที่เอามาเป็นกองทัพมดเนี่ยเขาสามารถเดินได้ในความมืดโดยต้องไม่ใช้แสงไฟเลยเราเคยเอากล้อง CCTV ไปตั้งเนี่ยจะเห็นเขาเดินแบบธรรมชาติมากแบกเป้หนักเป็นตันนะเขาสามารถเดินได้มันเป็นอาชีพของเขาเราก็พยายามสกัดกั้นขนาดนี้เนี่ยถ้ามันหลุดรอดออกมาจากชายแดนเนี่ยเราจะมีตำรวจตั้งสกัดกั้นตอนในอีกตามเส้นทางลำเลียงคือเราดูแลทุกขั้นตอนไม่ได้ละเลยแล้วก็มีไลเซนส์เสร็จมีการดูไลเซนส์ดูป้ายทะเบียนรถยนต์ถ้าสมมติว่าออกมาจากทางภาคเชียงรายทางภาคเหนือเราก็จะดูว่าเส้นทางที่มันผิดปกติการเปลี่ยนรถหรือการจอดรถแต่ก็จะมีแหล่งในการตรวจสอบหลายๆอย่างเพื่อจะดูว่าเขาจะลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ตอนไหนหรือเปล่าคือเราทำเต็มที่ในลักษณะของการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้าพื้นที่แต่ยังไงก็ดีไอ้พวกนี้เขาก็พยายามที่จะหาช่องทางแล้วกั้นซ้ายเขาก็ไปขวาแล้วกั้นรอบด้านเขาก็มุดใต้ดินอย่างนี้นะคะใช่ค่ะเขาก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยใช่ไหมคะถูกต้องค่ะเขาจะหาวิธีการไปเรื่อยแล้วก็เราก็มีคนที่ยังอยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดเนื่องจากมีรายได้อันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะในเรื่องของเงินทองที่มันค่อนข้างจะล่อตาล่อใจอยากได้มันก็ทำให้คนยอมที่จะเสี่ยงเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ค่ะแล้วทางปปส.มีข้อฝากเตือนไปยังประชาชนหรือว่าผู้เดินทางผู้ที่ถูกชักชวนให้รับจ้างขนสัมภาระหรือว่าสิ่งของไปต่างประเทศตรงนี้อย่างไรอะคะเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อหรือว่าร่วมกระทำผิดโดยไม่รู้ตัวค่ะก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของการที่เราจะรับฝากของอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแค่ต่างประเทศนะคะเราพูดถึงแค่ในประเทศเนี่ยช่วงเทศกาลนะคะคนจากกรุงเทพมหานครเดินทางกลับบ้านเกิดในต่างจังหวัดคนจากจังหวัดนั้นกลับไปบ้านเกิดจังหวัดนี้มันมีการเดินทางเยอะเนี่ยตรงจุดเนี้ยเราจับได้อยู่สม่ำเสมอเพราะว่ามีการฝากเอาของไปฝากลูกบ้านนู้นหน่อยเอาของไปฝากคุณพ่อบ้านนู้นหน่อยเราไม่ทราบหรอกว่าของนั้นคืออะไรต่อให้เรารู้จักกันนะคะบางทีเราก็คือเห็นถือกระเป๋าไปอย่างเงี้ยคือมันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วในประเทศและยิ่งเกิดขึ้นในลักษณะของต่างประเทศซึ่งหลังจากที่โควิดหมดไปเนี่ยธุรกิจการบินเริ่มขยับขึ้นมาในเรื่องของการธุรกิจการบินเริ่มดีขึ้นคนก็มีการเดินทางเยอะอันนี้คือยิ่งเป็นปัญหาเพราะว่าธุรกิจการบินเริ่มดีขึ้นการใช้จ่ายเงินการไปท่องเที่ยวก็มีการฝากหิ้วของรวมไปถึงการส่งสัมภาระผ่านเครื่องบินอีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันเป็นพัสดุจ้างให้หิ้วไปโบกน้ำหนักไปเราต้องคิดแล้วว่าอย่างกรณีอย่างเช่นเคสแอร์โฮสเตสคนนี้คือเราต้องคิดว่ากระเป๋าเนี่ยราคาไม่กี่บาท
ทำไมถึงต้องจ้างเราหิ้วไปสั่งออนไลน์ก็ได้คือมันมีเรื่องที่เราต้องให้สังเกตสังการและยิ่งถ้าเกิดท่านนายกสั่งว่าถ้าเกิดจับได้เนี่ยจะโดนหนักอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราประชาชนคนทั่วไปเนี่ยก็ขอให้ตระหนักถึงเรื่องนี้ถ้ามีเรื่องใดสงสัยอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะแจ้งเบาะแสเนี่ยสำนักงานปปสมีหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนนะคะ1386นะคะ1386เนี่ยเป็นหมายเลขสายด่วนที่สามารถโทรศัพท์มาหาเราได้24ชั่วโมงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเราจะมีเจ้าหน้าที่ปปสเนี่ยคอยรับสายให้คำปรึกษาท่านในทุกเรื่องที่เป็นเรื่องยาเสพติดหรือแม้ท่านจะแจ้งเบาะแสก็จะเป็นประโยชน์กับทางการแล้วก็เราขอยืนยันว่าท่านจะปลอดภัย 100% จากการแจ้งไม่ต้องกังวลจะเป็นความลับทุกอย่างค่ะก็ฝากพี่น้องประชาชนให้ตระหนักแล้วก็ร่วมมือกับทางสำนักงานปปสจากใจของสำนักงานปปสในการช่วยดูแลค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ค่ะณตอนนี้นะคะปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงประเทศไทยเราเยอะเหรอจริงๆเป็นปัญหาของทั่วโลกนะคะทั่วโลกเป็นปัญหาใหญ่ค่ะแล้วก็การแพร่ระบาดของยาเสพติดแต่ละประเทศก็จะมีตัวยาที่ไม่เหมือนกันแล้วก็การลงโทษที่แตกต่างกันบางประเทศตัวยานี้ไม่ผิดกฎหมายบางประเทศตัวยานี้ผิดกฎหมายนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในทุกกรณีนะคะจะเป็นการปกป้องตัวเองที่ดีที่สุดค่ะในการที่จะปลอดภัยกับยาเสพติดค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณคุณอารีภักดิ์เงินบำรุงรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถนนดนตรีไลฟ์เดือนกรกฎาคมหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขกับคาราบาวและอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีจอมยึดคุยในตำนานวันจันทร์ที่13กรกฎาคม2569เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสื่อใหม่กรมประชาสัมพันธ์ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพติดต่อเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางท่านผู้ฟังคะเรือนจำจังหวัดนราธิวาสสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิระราชธิดาที่ส่งริเริ่มโครงการกำลังใจเพื่อสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะโครงการกำลังใจในพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิระราชธิดาเกิดขึ้นจากพระปณิธานในการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังโดยมุ่งเน้นการให้โอกาสการพัฒนาทักษะอาชีพและการเตรียมความพร้อมก่อนกลับคืนสู่สังคมเพื่อให้ผู้ที่เคยก้าวพลาดได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีโดยดำเนินการในเรือนจำหลายแห่งทั่วประเทศรวมถึงเรือนจำจังหวัดนราธิวาสที่บูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาที่เข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้และฝึกฝนอาชีพแก่ผู้ต้องขังนางสาวฮานิซะบินยูโซครูชำนาญการวิทยาลัยชุมชนปัตตานีหนึ่งในผู้ที่เคยถวายงานส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ต้องขังในโครงการกำลังใจได้เล่าถึงความประทับใจเมื่อครั้งนำผลงานเพ้นผ้าไปจัดแสดงถวายทอดพระเนตรเมื่อปี256อย่างนี้ตอนนั้นดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสซึ่งจะมีโอกาสถวายรายงานในโครงการกำลังใจภายในของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งดิฉันรับผิดชอบในส่วนของงานสำริดที่บ้านส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ต้องขังโดยได้นำผลงานในเรื่องของการพิมพ์ผ้ามาจัดแสดงถวายทอดพระเนตรให้พระองค์ท่านนะคะในวันนั้นนอกจากการจัดแสดงผลงานแล้วยังมีเหตุการณ์ที่สร้างความปลาบปลื้มใจแก่ผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่เมื่อพระองค์ทรงสนพระทัยกิจกรรมเพ้นผ้าซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนการสาธิตและทรงร่วมลงมือเพ้นด้วยพระองค์เองพระองค์ท่านทรงเพ้นเสื้อเป็นรูปหัวใจและมีพระราชดำรัสอย่างเป็นกันเองว่าเราวาดนี่สวยเลยนะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกอบอุ่นมากค่ะซึ่งยังเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานช่วยกันให้โอกาสผู้ต้องขังเมื่อพ้นโทษซึ่งจะทำให้เขามีอาชีพเลี้ยงตัวเองซึ่งเป็นคำกล่าวที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับผู้ปฏิบัติงานและผู้ต้องขังจำนวนมาก
ครูฮานิซะยังเปิดเผยด้วยความตื้นตันใจหลังทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ว่ารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งและยังคงระลึกถึงพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อทุกคนโดยครูฮานิซะไม่เคยเปลี่ยนภาพปก Facebook ซึ่งเป็นภาพร่วมกับพระองค์ตั้งแต่ปี 2561 เพื่อระลึกถึงพระดำรัสที่ว่าคนที่ขาดโอกาสควรได้รับโอกาสและตั้งปณิธานจะน้อมนำแนวทางการให้โอกาสแก่ผู้ขาดโอกาสไปปรับใช้ในการทำงานเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นในทุกชุมชนแม้วันนี้พระองค์จะไม่ได้ประทับอยู่ท่ามกลางประสบกนิกรแล้วแต่พระเมตตาและพระปณิธานของพระองค์จะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางและเป็นพลังสำคัญในการสร้างโอกาสแก่ประชาชนผู้ขาดโอกาสตลอดไปพระกรณียกิจและคุณูปการที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนยังคงประทับอยู่ในใจของประสบกนิกรด้วยความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ปพิชานันเทพรักษ์สวทรนราธิวาสรายงานแม่เต่ามะเฟืองในอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาสร้างปรากฏการณ์วางไข่นอกฤดูกาลต่อเนื่องถึง6 รังในรอบปีสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและความสำเร็จของการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะเต่ามะเฟืองจัดเป็นเต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยปัจจุบันเต่ามะเฟืองจัดอยู่ในสถานภาพการอนุรักษ์ในระดับโลกคือมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์โดย International Union for Conservation of Nature หรือ IUCN และสถานภาพการอนุรักษ์ในประเทศไทยเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 โดย IUCN Red List จัดให้จำนวนประชากรเต่ามะเฟืองในมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ในกลุ่มใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตอย่างไรก็ตามยังพบข่าวดีเมื่ออุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาแจ้งว่าเต่ามะเฟืองแม่นโมวางไข่นอกฤดูกาลแล้วรวมทั้งสิ้น6 รังโดยตามปกติแม่เต่ามะเฟืองจะวางไข่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมแต่ในปี 2569 นี้พบแม่เต่ามะเฟืองแม่นโมวางไข่ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมิถุนายนนางสาวพนัทพรเกษกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองกล่าวว่าได้ร่วมกับศูนย์ศึกษาและวิจัยอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งที่2จังหวัดภูเก็ตทำการลาดตระเวนเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ว่าเป็นแม่เต่าตัวเดียวกันหรือไม่โดยเมื่อเจอแม่เต่าขึ้นมาวางไข่ในรังที่3มีการวัดขนาดของรอยพายวัดขนาดตัวและเมื่อพบแม่นโมครั้งที่4ก็ได้พบไมโครชิปที่ได้ฝังไว้ในครั้งที่3โดยแม่นโมมีการขึ้นวางไข่ต่อเนื่องรวม6 รังหลังจากการพบไข่เต่าแล้วอุทยานได้ทำการย้ายรังไปไว้ในที่ที่เหมาะสมเฝ้าระวังตลอด24 ชั่วโมงเพิ่มอัตราการรอดของเต่ามะเฟืองเราทำการลาดตระเวนเพื่อที่จะให้เจอตัวของแม่เต่าเพื่อที่จะยืนยันอัตลักษณ์เขาให้แน่ชัดว่าเป็นแม่เต่าตัวเดียวกันไหมทำให้เราได้เจอแม่เต่าในรังที่3ก็ทำการวัดรอยพายวัดตัวของเขาเนี่ยพบว่าขนาดเนี่ยเท่ากับรอยพายที่เราเจอเนี่ยก็เลยยืนยันว่าเป็นตัวเดียวกัน6 รังที่เราพบคือเป็นตัวเดียวหลังจากที่เราเก็บข้อมูลตรงนี้เบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการหารังจะประเมินสถานการณ์บริเวณที่เขาขึ้นวางไข่เนี่ยเสี่ยงต่อปัจจัยอื่นๆที่จะมากระทบทำให้ไข่เขาเสียหายหรือไม่ก็จะพิจารณาเพื่อที่จะทำการย้ายรังไข่ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพื่อที่จะได้เพิ่มอัตราในการรอดของเขาค่ะขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองได้จัดกิจกรรมดูเต่าบ้านเราไหมซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้สนใจจำนวนมากโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้การทำงานของเจ้าหน้าที่เรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์เต่าทะเลทำความเข้าใจเรื่องชีวภาพของเต่าทะเลข้อควรปฏิบัติข้อห้ามเมื่อพบเจอสัตว์ทะเลหายากได้ลองขุดไข่เต่าจากการทำหลุมจำลองจากการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมพบว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบกิจกรรมเช่นนี้อย่างมากและอยากให้มีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นเราเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เขาได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็ได้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่กิจกรรมนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์เต่ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของชีวภาพของเต่าทะเลโดยเฉพาะเต่ามะเฟืองก็ได้มีการบรีฟกันว่า
ถ้าพบการขึ้นวางไข่ของเต่าเราควรจะต้องปฏิบัติยังไง นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองยังจะได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าร่วมติดตามชมการปล่อยเต่าที่ฟักออกจากไข่เมื่อครบกำหนดเวลาฟักไข่ของเต่ามะเฟืองโดยจะมีการแจ้งรายละเอียดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจร่วมกิจกรรมผ่านทางหน้าเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองเขาลำปีหาดท้ายเหมือง NP ชัดชัยจิตจำนองสวทตะกั่วป่ารายงานสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการใหญ่ AVC U18 วอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ 2026 ลุ้นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบการแข่งขันชิงแชมป์โลกติดตามจากรายงานค่ะกว่าจะสร้างนักกีฬาอาชีพไปจนถึงทีมชาติได้ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและสิ่งสำคัญคือการวางพื้นฐานในชนิดกีฬานั้นๆให้ถูกต้องรวมทั้งการจัดการแข่งขันให้นักกีฬาได้แสดงฝีมืออย่างต่อเนื่องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 18 ปี AVC Escola Girl U18 วอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ 2026 แข่งขันระหว่างวันที่ 1-7 กรกฎาคมที่เทอร์มินัลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินัล 21 โคราชและที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาสำหรับปีนี้มีทีมเข้าร่วม 16 ทีมแบ่งเป็นกลุ่ม A ไทยอุซเบกิสถานออสเตรเลียมองโกเลียกลุ่ม B จีนคาซัคสถานฮ่องกงคีร์กิสถานกลุ่ม C ญี่ปุ่นอิหร่านฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและกลุ่ม D ไต้หวันเกาหลีใต้อินเดียและเวียดนามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมนักตบสาว U18 ไทยวันที่ 1 กรกฎาคมพบมองโกเลียวันที่ 2 กรกฎาคมพบออสเตรเลียวันที่ 3 กรกฎาคมพบอุซเบกิสถานทุกนัดแข่งขันเวลา 19 นาฬิกาโดย True Vision ถ่ายทอดสดให้ดูฟรีครบทุกแมตช์เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Vision Now นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลให้ความสำคัญกับการพัฒนานักกีฬาเยาวชนอย่างต่อเนื่องเราเชื่อว่าความสำเร็จของทีมชาติในอนาคตต้องเริ่มจากระบบการพัฒนาที่เข้มแข็งและรายการนี้ยังมีความสำคัญคือคัดอันดับ 1-4 ไปลุยศึก U19 ชิงแชมป์โลกในปีหน้าต่อไปในส่วนของ U18 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญนอกเหนือจากเป็นการได้แชมป์เอเชียในรุ่น U18 แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีผลต่อการได้สิทธิ์นะครับอันดับ 1-4 ได้สิทธิ์ในการที่จะเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ในส่วนของรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเนี่ยก็เป็นการสะสมคะแนนระดับโลกของระดับ U18 เพื่อเก็บแรงกิ้งของระดับโลกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการแข่งขันนี่ก็คือการที่จะได้ช่วยพัฒนาศักยภาพระดับเยาวชนของเราให้เขาเติบโตขึ้นนะครับขึ้นไปทดแทนทีมชาติชุดใหญ่ก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกนะครับขณะที่นายคณัฐชนศรีเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าจังหวัดนครราชสีมามีความพร้อมในทุกด้านเนื่องจากเคยจัดวอลเลย์บอลรายการใหญ่มาแล้วหลายรายการและการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงเป็นโอกาสสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีในการประชาสัมพันธ์ศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมาในฐานะเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ได้อย่างมากการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับหญิงที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาของเราในครั้งนี้เนี่ยนะครับทางจังหวัดเองเนี่ยมีความพร้อมเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดนครราชสีมาเองเป็นจังหวัดที่เคยนะครับมีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาหลายรายการด้วยกันนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็มีความพร้อมอย่างมากนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการแข่งขันกีฬาและวอลเลย์บอลในครั้งนี้ที่เป็นรายการสำคัญนะครับระดับภูมิภาคก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจากการเดินหน้าจัดการแข่งขันรายการระดับนานาชาติของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเชื่อว่าจะสามารถพัฒนาศักยภาพของนักตบไทยต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพที่ดีและก้าวไปสู่ทีมชาติไทยได้ในอนาคตต่อไปพี่เจต กาญจนกุลรายงานถ้าคุณเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งหรือร้องเรียนได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.สายด่วน1676โทรฟรีทั่วประเทศ
หรือแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดินติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok และ LINE สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือสผผ.สำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องมงคลธรรมโดยพระครูศรีวิรุณหกิจ บาปคือความชั่วความไม่ดีมีความหมายตรงกันข้ามกับบุญหรือกุศลเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมที่แสดงออกมาโดยอาการทางกายและวาจาและที่หมักหมมอยู่ในดวงจิตของคนเราบาปนั้นมีผลที่เผ็ดร้อนเป็นทุกข์ทำให้ผู้กระทำนั้นอยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่ตลอดเวลาหาความสุขในชีวิตไม่ได้ผู้ที่ทำบาปหรือความไม่ดีนั้นไม่ว่าจะเป็นบาปแบบใดชีวิตจะเป็นอยู่ด้วยความหวาดระแวงตลอดเวลาเช่นถ้าไปทำร้ายคนอื่นจะด้วยวิธีใดก็ตามก็ย่อมหวาดระแวงว่าคนอื่นจะทำร้ายตนเองคืนเช่นกันดังนั้นชีวิตจึงยากที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้เพราะบาปนั้นไม่เคยให้ผลที่เป็นความสุขแก่ผู้ใดเลยถ้ามนุษย์เราไม่ทำบาปอันเป็นความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเสียได้ก็ย่อมอยู่เป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลถ้าเดินประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโยวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยอาเดือไทยมิขอสองเผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิชนีถามิเนนือมาหลักเวมาเงเลเชญาเธอมิเนอาดูมาโยหานาลูอายองเนเกเนโยเยบอเนมาอีนอายอมาโดอาดูเนโกเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนือมาหน่วยสาวเนวอจอจอยกันยาอาดูมาโยหานาลูอายองนือมาหลักเวยอจอนาลูเนือเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชอเจโยกานาลูกราบก้มบังคมบาทปิยราชธิดาพระเสด็จสู่ฟ้าปวงประชาร่ำให้ครวญนานาพระกรณียกิจ
ในดวงจิตทวินหวน ทุกเร้าเศร้าในสวงพระคือดวงใจไทยก้าวสำคัญมาถึงแล้วเจียงใหม่นครหลวงของล้านนาสู่การเป็นมรดกโลกต่างวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกเมืองที่ยังมีชีวิตและมีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันวันที่ 3-8 สิงหาคม 2569 นี้สภาการโบราณสถานระหว่างประเทศจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมจังหวัดเจียงใหม่ขอเชิญชวนภาครัฐเอกชนและพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทั้ง5ประตู4แจ่งตามแนวคูเมืองและ7วัดสำคัญวัดเจียงมั่นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดสวนดอกวัด7ยอดและวัดอุโมงค์ช่วยกันดูแลให้สะอาดงดงามคงคุณค่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเพื่อต้อนรับการตรวจครั้งสำคัญนี้ร่วมกันร่วมสนับสนุนเจียงใหม่สู่เมืองมรดกโลกต่างวัฒนธรรมโดยสวท.เจียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์สปสชโยอานาลูกาดูยมือจสาดุลัญญานาโกลุคุมยาอุตาจสาดูเจียงหลังในยานีหลัวแม่บัตรประชาชนยาวเดอจันนังเดเลเนงาขวงเกนีโลคุมยากาดูวันโรคตับอักเสบบีบาดทะยักคอตีบไอกรอนโพลิโอเยื่อหุ้มสมองอักเสบวัซีจอนเอลแมโรตาหัดเยอรมันคางทุมไข้สมองอักเสบเจอีเฮเดออะโมบาดาเนอุมายุญญาแมสิญญาเจมอนาสปสชติซุมจำยอสปสชเขต1เชียงใหม่นากาจำยองาซุมญีเยงาซุมงปายโยดัมโอเดนากาตีโกจำยอนึมานากอนาลูเดนากาติซุมญีซุมโยกานาลูกาดูเมเดฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องอายุนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พปานเนอบีเคฮอมอนาแอออนหลิญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซิมก้อนบีเอดูอย่าล้อนแต่ช่องหางละหาเชลกับปจักันเนอดูพ่ออีสอนนี่กามาเล่าเนกามองขากากายกุญญาอายุเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนานากาไงเหลียวแน่ไงชนยังง่ายีเนียวนากาสัมโบนาขอนี่จำยองาซุงมีสีโปจำยอโปแย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนี่มีโปแย่งาสีเวและงายีเนียวมาเจอเกญา我是下面โอโบดาจ้าโอเบชอเปอร์เหมือนสุงคาป๊อกว่าย้อจงตัวดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ข้าชอเมนู在你照顾里我到我同意卡本在你怎么里我到我超意卡本错怕马西早茶路masih lana bumi
ချောမြဘူလေယူညံသူမြမောလေချောချောလွယ်အာဒူဇာအညီဒီဖို့မကြလေဆုံးမေရညာဝဲပြေဒုမတာဇာညင်ချောကြလေအာဒီကလောင်ဟင်းမြဒီနာရမောကြနေတောင်းငယ်ချောတာမဟဲสารคดีแสงเพชรส่องล่าเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตอนยุติธรรมนำสุขในฐานะที่ทรงสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมายและทรงเป็นอัยการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงให้ความสำคัญกับหลักการความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการกฎหมายให้เป็นที่พึ่งของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ได้โอกาสให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียมทรงใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการให้คำแนะนำทางกฎหมายแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทรงเป็นผู้ผลักดันให้เกิดโครงการกำลังใจในเรือนจำซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมต่อผู้ต้องขังหญิงและเด็กติดผู้ต้องขังทรงเห็นว่าผู้คนเหล่านี้ควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่และไม่ควรถูกตีตราจากสังคมทรงริเริ่มโครงการและผลักดันให้เกิดการปรับปรุงกฎหมายหลายฉบับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของสังคมและคุ้มครองสิทธิของประชาชนได้อย่างแท้จริงพระองค์มีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและทรงตระหนักถึงปัญหาในกระบวนการยุติธรรมทรงเชื่อมั่นว่าการสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญอย่างยั่งยืนด้วยพระปรีชาสามารถด้านกฎหมายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงนำพาความยุติธรรมสู่สังคมเพื่อช่วยเหลือผู้ได้โอกาสให้ได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมน้อมรำลึกถึงพระองค์พระผู้ทรงเป็นแสงแห่งความยุติธรรมในดวงใจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครบุคคลเป็นลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งพนักงานกระจายเสียงภาษาเมียนจำนวน1 อัตราเพื่อเป็นตัวแทนนำข่าวสารร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวเมียนและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักผู้สนใจยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่งานธุรการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่053-276-068ในวันและเวลาราชการมั่งเลี้ยวเอาเก่งเศร้าก็Mapielenia
lo ya nyu do cha ga pa cha ji hum ji la thi ya me tai ji lo ya nyu do chi ma shi ka ni ja le e nga lo kha ne e na lo u du tha ma ya ni wa na lo he nyu so ko ni ayam ti ko lo ye la ne wu lo a ko ni pa ya tha phu than ju la me ya nyu nga ko ni ya ni le ya ja ne na ha de ne ti ko lo jo da ma ya nyuกันแต่นางมาเนี่ยมีดูแลด้านมาอย่างเยอะมาเนี่ยมีดูนะก่อนนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ยุ่ยๆนะก่อนนี้สวทเชียงใหม่และงานอย่างเยอะนายอย่างนี้นะเนี่ยพอนะก่อนนี้บอกคือมาข้อแล้วก็คงอร่อยอย่างเยอะAM ติดพายาสิชิกุกิโลเฮิรต์และงานอย่างเยอะนาเฟซบุ๊กพอนะก่อนนี้สวทเชียงใหม่ติดพายาสิชิกุกิโลเฮิรต์และงานอย่างเยอะพอนะก่อนนี้มาเนี่ยมีดูห่อกระเพาะในนะหาเนี่ยและงานอย่างเยอะและนาดิมาอาคารนอและภายในมาอย่างเยอะดิมาอาคารนอหน้าก่อนนี้อินหน้าก่อนนี้ทอนลากละงานอย่างเยอะสีบาลาล้อมทิโกถ่ายพอหน้าก่อนนี้วันเสาร์และกละงานอย่างเยอะอันหน้าก่อนนี้ร้อยอย่างเยอะกรกฎาคมนี่พางายากูเชื่อร้อยอย่างเยอะให้คนนี้มันเงี้ยเยอะจ้นายายเนี่ยแม่อย่างเยอะอาชิมนาอันยิมดอแล้วกูมาอย่างเยอะถ่ายพอหน้าก่อนนี้พี่การ์ตูนและร้อยอย่างเยอะแล้วอาจจะชาหน้าก่อนนี้ชื่อมือมาบาเสร็จจะเลยหมายผู้ในร้อยอย่างเยอะไม่สวยแล้วคู่ไม่ร้อยอย่างเยอะให้พอเนี่ยให้พอจมาเดียอย่างเยอะเดอันยูโซนาก่อนนี้จะกาจิโกไม่ได้เลยทำมาอย่างเยอะทั้งกูป้ามาเกลี่ยมินาเนี่ยโดยชาติบุ้มและบินามาอย่างเยอะโดยชาบินาก่อนนี้มาเจอเนี่ยจีเราเทนี่ไม่พ้นจีเราเทที่โคโรนาดามาอย่างเยอะ
从我和我做子娘有啊那路要了个嘛表妹高子啊那哦飘是才啊面家伙听能啊呀别这呀姊妹马当nhà来嘛是nhà gì ra cụ cho mà chơi gì yo ga na lu ya cho ga ma piu me adama yu ni de mya bi do me nung cho de me ko mi cha bie o ya wo i me ma pa ya mo me mo mo se la ko mi kwe ta jo ano ma pa ya mo ko ayam chala nge no mi ye nhung ao thang phula ma ta shu nhung mo ga hu le o nu sa za nhung no lu to mi ye nga khu o she ho la le nge no yesu me shi no tong ju la ma li mo kho ma gu nya je ma chang mo kho ma jo je nya yo ga na lu ya le ga ma piu me ga je a nai o phu su se a mye ya ho ti no a ya bie je ya ji me ma dong nhà lên mà xin nhà gì sao cứ cho mà chơi gì yo anh lu ya trong cái mà piu me đã mà yêu như đơm ya bị đổ mẹ nung cho đơm mưa khó mi sao bia o ya o i me ma pa ya mo me mo mo se la kho mi kwe ta jo ana ma pa ya mo kho ayam chala nge no ye nhung o thang la ma ta shu nhung on no ga hu le o ni sa za nhung on no lo tho mi ye nga on ku on she ko la le nge na yesu me shi no on thang de la ma ma pa ya mo me mo mo se la kho mi kwe ta jo ana ma pa ya mo kho ayam chala nge na mi ye nhung a thang phula ma sa za
是诺奥同居拉玛，米耶尔纽奥同普拉玛。รอยอย่างเงี้ยแต่ชักไปชักยิ้มยื้อนี่ไม่พ้นจีเรามาเจอเจอเนี่ยจีเราแต่ที่มาเจอเจอเนี่ยจะยังกระนาอยู่วันเอาอาโหจีเลยนะอะไรใช้อยู่สระกุตุเลยมาพาชนยันนี่เป็นนะอยู่นะยาเลยได้ไหมอยู่กันนะเรามาเจอเจอเนี่ยเราอย่างเงี้ยก็ตัวช่างรู้ดูนี่แม่อย่างเงี้ยก็ในตาหน้าเลยจะกายจีเลยเลยมันทากาเลยไปในดารามาอย่างเงี้ยก็ไปในเลยมันทาหน้าคนนี้เราอย่างเงี้ยนึกโหนะคนนี้อันนั้นงาถึงผมรอยอย่างเงี้ยอันนั้นงาถึงกันน่ะเจ้ามาเมื่อละให้รอยอย่างเงี้ยชกก็พอแล้วไอ้จีอุ้มยานี่จีสอบเลยง่ายอย่างเงี้ยถึงไม่แน่ก็จบผู้ละรอยอย่างเงี้ยอินนนึกโหอินนเนี่ยเมียงาโลนูรออาจิวจิททอยน่ะเมียลาพะล้อยกก็พอน่ะอันก็ทัวก็ทูจบผู้ละราชการสอบไม่แน่แล้วเมียนี่อย่างเงี้ยก็ไปสพสอบแล้วหน้ากว่านี้โอ้ยหลานเนี่ยชิ้นนี้หลานก็นี่ง่ายอย่างเงี้ยน่ะแล้วก็พอหน้ากว่านี้ใบสอนเนี่ยอุปงามุกเจถึงไม่แน่งามุเจน่ะกูมูเธอเดือดโลเธอตีเลยซะโซ่ทองง่ายอย่างเงี้ยน่าที่เดือนนั้นที่มาข่าวกว่านี้รอยอย่างเงี้ยอาเสียรู้ผู้หลายจูผู้หลาและดูน่าล้อและแม่ค้าดูล้ออย่างเงี้ยบริเมลีดูน่าและจูผู้หลาตัวที่จียังไม่รอถึงไม่แน่ก็ไปไอ้ด้านเนี่ยมาอย่างเงี้ยก็ทุกสองงานเลยรอเจ้ามาละเฮ้ยรออย่างเงี้ยอุบาสกน่าก่อนนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชย์การล้านนาและไงอย่างเงี้ยน่าโรงเรียนประชานุเคราะห์60จังหวัดเชียงใหม่และไงอย่างเงี้ยน่ามหาวิทยาลัยพายัพเย่อย่างเงี้ยโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยน่าวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลิเทคนิคล้านนาเย่ก็สอบเลยไงอย่างเงี้ยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาลัยเขตเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยน่าโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยนากระเป๋าเย่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยนาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยโรงเรียนหอพระเย่อย่างเงี้ยโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเย่อย่างเงี้ยอาคารเรียนรวมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เย่อย่างเงี้ยเชื่อสุ่งกันกันเดียอย่างเงี้ยถึงมีเนี่ยช่วยอย่าสอบไว้น่าอินนอนในห้องถาของง่ายอย่างเงี้ยรู้ละรออุ้มยอมอากาศจนเนี่ยละเสียอย่างเงี้ยก็พอนะที่ขุดที่โปที่ขุดนี่โปเลยคนรู้สอบแต่เราถึงมีเนี่ยกันน่าอุจิพอเนี่ยก็ช้อนแล้วพอเนี่ยก็ช้อนละดูละรู้แล้วผู้ละคนนี้ถึงมีเนี่ยโจเลยเชื่อสุ่งกันสอบมีรอยอย่างเงี้ยถึงมีเนี่ยอุสพออันนั้นงานน่ะลูกก็สุดชิมยังอันนี้ละเดินน่ะลูกติงอะไรอย่างเงี้ยดีก็ไอ้อย่างมืออุสพอเลยนั่งพอเลยงานหลานสอบว่ามีเนี่ยกูหลานถึงน่ะฮัตติมติยังไงอย่างเงี้ยทุกมีเนี่ยก็มากือและก็อีคนนี้ก็มาเนี่ยก็รออย่างเงี้ยและอยู่หาเทน่ะอยู่พออยู่เนี่ยกูรู้ก็โจอย่าชะงั่งกันน่ะลูกติน่ะรออย่างเงี้ยที่จะมาขยะที่จะมาอีเจเลยนึกโจท้ายนั้นมันก็ยังนึกเสียอย่างเงี้ยคือคนนี้ตัวคนนี้ก็ไปกืนนะคนนี้ที่เดือนน่ะอันที่มาขายจีคนรู้ที่เจน่ะอ๋อไม่รู้เสียรู้จู่พวกเราคนรู้นะสุก้ากืกะแล้วมิสิพอคนนี้คนรู้เงี้ยโชว์เลยนะคนนี้อ๋อเนี่ยพอรู้ที่เดือนน่ะคนนี้จะมาดังนี้คนนี้สอบเรื่องงานที่เดือนน่ะดิน่าก็ไปสอบบาตัวจีแล้วมันนี่สอบจะมีอะไรอย่างเงี้ยผู้ป่าวมุ่งเนี่ยชิ้นนี้มุ่งก็สอบแล้วเสียหูจีตัวสอบเนี่ยไม่ล่าทำอะไรอย่างเงี้ยถึงมีเนี่ยจ่าจีผู้ละคนรู้อ๋อเล่นน่ะคนนี้ยังดูงานเราแล้วอ๋อจอถ่ายดูก็ไปถ่ายเนี่ยสิญญาดูเพจดูอะไรอย่างเงี้ยดูเพจถ่ายดูมันเรานั่งอันเนี่ยมาถ่ายคนนี้สิญญาดูก็ไปจะมาจุดถ่ายไม่ได้จุดถ่ายดูน่ะเราอย่างเงี้ยคือคนนี้แหละก็เพจก็ลาผู้ละเราอย่างเงี้ยที่มาก็อีแล้วบิยอนเลยจะได้เนี่ยมาอย่างเงี้ยจะถิ่มน้าคนนี้ก็ป้าที่มาต้องตายอย่างให้รออย่างเงี้ยต้องตายอย่างน่ะเส้นทางเชียงใหม่พอก็ที่ถิ่มพญาเสียอย่างเงี้ยให้เจ้าสุ่งในงาก็นี่รออย่างเงี้ยก็เจ้าจะโดผู้ละเจ้าผู้ละที่มาเนี่ยต้องตายอย่างเนี่ยยุ่งขาเลยมาบิงเงี้ยแล้วผู้ละกิจกรรมผู้ละยังไงเนี่ยว่าชอบแล้วต้องตายอย่างที่มาข่าวของเงยพี่น้องปากกายของเงยพี่น้องละหูของเงยแล้วห้องไอ้บ้านเนี่ยยุ่งดาละทุกอย่างอย่างเงี้ยเบียร์ฮอลเลยงาก็เจ้า
wo chop la me ki cha kam ko ni bini ga la nya me je ye nya adi ma ni ga i ne kho them ko ja nga ye nya adi ma ye na ni le ki ji pha them le la nga na khon che ko ni ja me je ye nya thu mi ne do phe jo do na ko ni i ne ho i nya nga ye nyu na nyu na ko ni u ye ge yo mya nga ye nya thu mi ne ga i ga la ko niพยาผู้หลาลอยอย่างเดียวเสื้อกระฝงผู้หลาเธอบุขาผู้หลาเธอยุ่ยชงอะไรอย่างเดียวลูกคือผู้หลาจิ้มหมกกันนผู้หลาโคโค่หมุนหน้าติปนายเย่เนี่ยดูเย่เสกว่านี้อาพยาก็เพลาเนี่ยอย่างเดียวนั่นลูกผู้หลางอกว่านี้ดีอย่างอะไรอย่างเดียวแล้วอีจูผู้หลาตอนเล็กก็อยากกูตั้งแต่จนนักกว่านี้มีเบียก็เบียเล็กอยากกูแล้วน่ารถบักเล็กก็อยากกูแล้วถึงมีเทียติก้าจนมีเทียติเจียทำผู้เมียเอ็มกำจีรอยอย่างเดียวจีผู้หลาจีก็แล้วนายก็จะคอยเอาเลยตัวอยากให้แม่อย่างเดียวนั่นก็ป้าเดิมท่าใจถึงพญานาคคนเนี่ยที่มาลอยอย่างเดียวอาจีเนี่ยจีฮาชุดท่าเด็กของเงยอยู่ห้ามาชุดท่าเด็กของเงยตัวนี้จีฮาเนี่ยบิโกน่าลอยอย่างเดียวคนละอามีเนี่ยบิเปียวของเงยอาคืนบิโกของเงยเลยอยู่จีน่าเนี่ยบิโกทุลอยอย่างเดียวแล้วสิเปียดูน่าไม่เบียวแต่เปียวคนนี้อามีเนี่ยคือเปียวคนนี้ลอยอย่างเดียวหัวยายอีอาจีอย่างเงี้ยที่มาคนละเพจท่านเนี่ยมาบินอย่างจีကိုလိုရမောနာလို့ညူဂျူမဲနာဘဲဟိုရမင်းငနာယောယဟာတဲ့ဟိုကြီးကိုရချီဘူးငါနဲ့ဒီမှာကြီးကိုပါတဲ့ယောထာကလို့ညူကိုပဲချီဘူးနဲ့ကိုဟိုရတဲ့နဲ့ချီဘူးနဲ့လမ်းဖဲကြီးနဲ့ကျနေကျန်တဲ့ရခါချေဟိုရဂျန်ကရညာဘတဒီကိုလဲနဲ့ကကြီးညာကကြီးလဲလို့ညူနာကိုကြခေါ်မောကြကရရကြညာအခါမင်းနဲ့ပြဟာရကြီးရောမတူကြရညာနာမောကတူဝစီရบินလာငါရညာလဲဘီကိုနဲ့ဘီကိုเดินในบิกน่าดูน่าคนนี้ว่าสิเชนอลาแล้วเชปุลาแล้วสระบินลาอย่างเงี้ยคือจีตัวจีอาอยู่หาจีอางอะไรมาหอนจีอักคืออูก็เป็นอย่างเงี้ยอามีผู้หลานในเปียคนนี้อยู่หานาลากุลาเมียอยู่จีแล้วไปเปียดูลาเมียเลยอยู่คือคนนี้อยู่หาว่าสิผู้หลานบิโจเลยไงอย่างเงี้ยว่าสิเลยเธอเลยบิโจเนี่ยอยู่หาจีอยู่ห้ามโมจุก็มาอินี่กูบิจานาปามาแรงอ่ะที่มาจีรอยอยู่น่ามาปามาเนี่ยเอียเจอย่างเงี้ยไอ้ที่มาจีอันนี้เลยมายาแอจีน่าจะถิ่มนะก่อนนี้จักรยานไฟฟ้าแล้วไงอย่างเงี้ยจักรยานไฟฟ้าตัวน่าลูกเคยลูกดูเลยกันในรอยอย่างอยู่ลูกเคยมันง่ายอย่างเงี้ยมีจานในชาในรอยอย่างอยู่เฮ้ยมามือของพระยาเดียอย่างนี้เดียมือตัวเยอะอย่างนั้นยมืออัมมือในเผือหน้าอาชนในยาเฮ้ยเลยนะจักรยานไฟฟ้าเฮ้ยระบบปีละพระยาเดียมาโลน่ามายุ่งยาหน้าก่อนนี้มายุ่งกับแม่อย่างเงี้ยอยู่หาหมอเล่นในมือจุดนะอยู่หาหมอเล่นในเยอะหมอในสิได้ยาในเยอะเราที่ปวดน่ะระบบปีละยาเจอย่างเงี้ยก็ปัจจัยในตุ่มแล้วอยู่หาชาจุกันในพยายามมั่วสีได้เจอแล้วหุ่นสีเราอย่างนี้ทุกมินน่าก็ไปทำนะก่อนนี้ก็จบผู้ละมาบิชังเจอย่างเงี้ยก็จบผู้ละก่อนบิชังหน้าชก็มาบิชังแล้วฟุบะก็จบก็เจตัวก็มาชังดูก็มาบิงอเจก็จงอคนนี้จักรยานไฟฟ้านะก่อนนี้เบตาลีในชาเนงงาจิลอยอยู่ไปทะเบียนมาอย่างเงี้ยถึงไม่แน่งอมอนาคนนี้ตีแรงอย่างเงี้ยก็ตีจิที่มือบางอันดีติดปวนาพี่ดูคนนี้ตัวแล้วจะงอไม่ได้อยู่ตีแล้วคนงอนี้ตัวนี้อยู่หาบุคคลก็แต่อยู่หาอยู่ตัวเพชรงอญาแต่ดีดูน่าเดียอย่างนี้เดบางก็จะจมงออีแล้วมาจังดัวที่จิมาจังดัวอาจก็จะจมนะอยู่จินาโลชเมไฟเลี้ยวก็มาจ้าบุหนะที่จิมยาอย่างเงี้ยก็จุกก็เจอคนนี้มาจ้าเจดีถึงไม่แน่มาบิยุมและง่ายอย่างเงี้ยคนนั้นคนนี้จักรยานไฟฟ้าและคู่ดึงง่ายอย่างเงี้ยกันในแต่หน้ารสชาติจุ่มและบินามาอย่างเงี้ยรสชาติบินาคนนี้ดลูมาเจอันนี้มีในช้างทางง่ายอย่างเงี้ยอยู่มา
khoni sa mazinga muni anga ayo etong amashinya lima kholana dinya chilin chai gaye muni wa phanga anga ati mama ni ka cho haza cho me shilo ngalato no de luna ngalato no pia luna oh mo chile Atianga ho ati mama ni gaga ti kolue de ma ju ma le ti poi ma tu le nga amya ga ho ni sa ga ma zinga muni la lo nga yo Shinya lima kholana dinya chile chaganye muni apanga nanika ati mama nika to haza to me shilo ngalato no de luna ngalato Shinya lima kholana dinya shili chai gange muni apanga nanuka ati mama nika to haza to me shilo ngalato no de luna ngalato lo ya nyu ka pa cha ji mu ji de lu ma le a ni mi na chang ta nga ya nyu ko ni na byo du lo ya nyu kan ne ta na cha ga ji le lem tha ga le pa da le ma ya nyu kam da ko ni yo ha mo do ju ho sa le e ma ya nyu di ma tu yu na lo ya nyu ho ja pu la ge ya ja me je nya sum byo lo ya nyu ha ko ni sa phi pu la ma phi ya ja ji lo ya nyu na sa de pu la ko ma ta sa ni ma ta ya ja ji che pu la de na ta do je nya na o che nyu pu la pa pu la ja de di ma na mu nga na di ma di ja lu me lo ta jo de na hum na pa ham ja le ko me ya nya yo ji no sa pi ta thon le thu pa ho pu la le thu lo yi nyu pa ho thu di mu nga je ya nya na se pu thu lo yi nyu ja ti no the le na sum chum ja sum lo sum si ma ngo yi sum chum te ja na ja di mu nga je le ko pe ti de na jam mo le jo to ni de na unyi ma do ko ni ko lo sum ja je nya ko lo ja na ko ni yo ha mo do di mu nga je lo yi nyu na yo ha ji ti na ji o kana kai le ga ji sum chi na thi
ที่ชั่วโมงเลยอย่างที่ชั่วโมงเลยจนยันนักคนนี้มากางอะไรอย่างนี้อีสันนี้มาชุกโคคนนี้ยาแล้วก็มาเชิญโยกโคเลยเชิญจีโยข้าคนนี้มือจุดบุโยข้าคนนี้ยังอะไรอย่างนี้อีดีคนดียังอะไรเลยมือจุดฐานอะไรไว้น้ำเลยไม่รู้อย่างนี้เฮอคนนี้จนยังไงอย่างเงี้ยน่าเมียดูน่าเบอร์ประกาศสังคมก็ยาคือก่อนเนี่ยก่อนนี้ตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก่อนจะยังไม่เหมียวเดือนอะไรอย่างนี้น่าชั่วโมงผู้หลายอยู่5 เดือนนะก่อนนี้ชั่วโมงเดือนนะก่อนนี้คุยพอแล้วกูน่าฐานะก่อนนี้กูรู้อย่าอีแล้วอย่าแกแม่อย่างเงี้ยน่าอยู่5 จีที่เดือนน่ะสมาธิฝืนจะรออย่างเงี้ยที่มาคือสมาธิปิญญาจีน่าอยู่5 ชนเนี่ยกูรู้เงี้ยชงชงยามยายังเงี้ยชงไม่จะรออย่างเงี้ยน่าอยู่5บ้าผู้หลายเลยปิญญาไม่ใจอย่างเงี้ยที่เหมบ้าเลยเราอยู่หันยุกมันบิโกลาเลยอยู่หันยุกผู้หลายโกลาน่าที่จีบ้ามจะน่านู่นแต่นู่กูรู้นู่นสาธุจงอาใจอย่างเงี้ยที่มีเนี่ยที่จีกูรู้บ้านนักคนนี้มากาเลยไงอย่างเงี้ยตัวตาจุน่าอาจีก็ยังไม่ไงจีอันนี้พอก็ยาเหลือไม่เขาจุน่าเราหรือฐานในสักกุดฐานในกูรู้ย่อเลยจะปิญญาพายกูรู้จังบ้าก็มากาไม่อย่างเงี้ยโดยเฉพาะฐานใน YouTube พอนฐานในกูรู้เลยเนี่ยมาเลยโมนาคนนี้แล้วอับบอยติเลยเดี๋ยวพูดติจะฐานเลยเดินเนี่ยมาอย่างเงี้ยละนาหรือนาละนาแล้วเดินมายาแล้วมาบิไปนี่หรอกูอยู่หาแต่โจก็อยู่เบียวแม่น่าแล้วอยู่กับอยู่แล้วน่าชกมาเดน้าพอเทแต่อยู่กับเธอมีแล้วอยู่กับเธออยู่เหมือนเจเนี่ยอุ้มเนี่ยนี่มาอยู่นี่เราจะจื้อแต่อยู่กับเธอมีแล้วที่พูดเนี่ยแล้วที่พูดนะอยู่กับเลยไม่อยู่กับเลยแล้วชกุระเธอตัวอยู่กับเธออยู่เหมือนเจจื้อแต่อยู่กับเธอเราอย่างนี้อุ้มเนี่ยนี่อยู่น่าคนที่จิมพยายามจังเนี่ยเธอไม่เนี่ยอาจจะจื้อแต่อยู่กับอะไรไงอย่างเงี้ยคือคนนี้ยามดูหาชบบาเลยเราอย่างนี้น่าอาศัยหน้าคนนั้นที่มาเงี้ยนี่จุดด้วยอย่างเงี้ยไม่ละไม่ก็ที่จะจื้อคุยยังมีไม่เราอย่างนี้คือหน้าคนนี้อยู่หามุดูอยู่หาหัวซาเลยมาอย่างนี้ก็ในแต่หน้าโดยผู้หลายจางทากาเลยพอเนี่ยมาอย่างนี้กำน้าสั้นๆอะไรอย่างนี้เดียสั้นๆngay ban này ngà bố yo để nghe này chẳng thà ngay ở nhà sang lo như năng ngà bố có mà phá để mấy tôi để sao cái ayo ya gu nghe này chẳng thà mấy để sao cái mà mỗi nhà sẽ ở nhà sang thì corona đã mai ở nhiều sang ya je sang ya je ina cái đó ya je na khâu ya je ya para này nó thì phải mà có mấy phố bị đa nào我们不比大了，他姐有这些了，啊，后来些姐有这些这样，像你看那个比不比开，他姐有这些呀的，我呀那啊来，还有个些现啊来，那皮肤啊的，皮肤啦那，我就还有我看个保护了，我就还有保护那有时候，突然那个就解决，还有些，那有人来医嘛哦。有人呢，我呢，一看当他家的，呀漂呀，没家把大一就活动，那爷呀家的，然后当他家的，我一看那也说了，看那个不然那些个有你那就有时到后边漂嘛嘞个，都没还看那个。em này được qua ngay số hồ ngay mỏng là đi đây ngay mà ra là em này thì ngay số hồ của em này ngay rồi mình phải ý đang thay ra thì có luôn thì nó ý hồ ở đó rồi đi đang thay ra đi đó thì bây giờ ngay lúc thì mỏng là luôn là em này nó mỏng mà đi ra mỏng mà làm ra thì cái nào đó, cái nào yang này ý gì này họ chú mình chết tao con đó này, ông phải đối với ý đó, cái đó này cái mà cái đó này cái phụ cái chỗ này phải hỏi mình gì sang sang rồi, nó không à, bà ya họ phải đăng này, cái gì phiếu đấy, cái khoản này, ya phiếu ya ý chủ họ, ya giá gì ya giá gì mình ya cứ đó. Thì khác hạt em đồng như nào thì khác hạt em đồng là cái thứ ya cho qua ya tới như nó không có nè
那不几个大家出来那里的人就那想说话，那咱以为出忙了，那米呀忙了人的，那米呀那干嘛啦？那里就人的了，想什么？ตัวน่ะไอ้มันลำพังอ่ะไอ้มันบอกอีล่ามาล้อเลยไอ้หนุ่มยี่แต่คนนั้นมันดูง่ายว่ามันขลุ่ยสิไงคนมันดูว่าน่าจะน่ะไอ้ชั่วโมงอยู่น่ะงาล้อมันเนี่ยชั่วโมงมันบัวเลยโอ้ไอ้นี่สิน่ะวันเนี่ยไงน่ะชั่วโมงมาหาตรงยี่เพราะว่าจ้องอ่ะอาจีไม่ค่อยจมบัวดูนี่อ่ะยี่ที่เขาขัดเต็มหน่อยอ่ะ那还有什么门口里来那东你呀个，你说可俺家嘛等期间你们讲呀，在家期间呢，还有什么苦情啊？有你们讲呀，有结果，那啦，哦，还有那什么这么苦嘞？那行哦，那啦嘞，哦，还那行呢，还有什么因为你能听家里那东西。因为你听人家的那呢，我那不，哎呦，成年也讲了，那有一句好人啊，或者像生活一句好话嘛，这个他们家来几家的几，要几家呢，要几嘛太嘛，因为你那听人家呢，那几个几嘛的，那不搞不那种这样，哦，那呢。还有呢，嘛种个么嘞？还有种个那苦么呢？去到体重，去到熬的那就到苦帮些比较啥呢？去到体重会的呀个呢，去还吃了个啦，对那对个那呢？哎，去你到好，去到体重你到好还吃了个有嘞，有的就好嘞。上网，还有你那一摊的嘛咯。我呢，我就是播了我来呢，一直录了当那个乌龟的，你呀个，我乌龟呢，原来跟我都爬出来那比多啊ye，比多呢，我去那多么那ye，多么呢，我爬一直到那地方去用啊。แต่ตอนนั้นถึงเนี่ยจู่ฮ่าแล้วยิ่งยังยิ่งปวดท้องแต่ตอนชื่อเรื่องก็ได้ถึงเนี่ยจู่ฮ่าแล้วยิ่งยังไงสุ่มปวดท้องยิ่งสุ่มปวดชื่อดีว่าอย่างนี้หัวแล้วถึงจู่ยิ่งยังไงคนหน้าเป็นมันอันนั้นเป็นต้นมองอย่างไรแล้วก็ไม่ดูขวางอะไรหัวมือหน้าพื้นนิดหน่อยตอนแล้วแต่ก็ยังไงพิเศษนี้พยายามยังไงตอนฉันเรียกคือดอกให้ตอนฉันเรียกคือดอกให้มันพัชชาเรียกเนี่ยหลังอะไรพี่เสื้อนี่อะไรพี่เสื้อนี่เลยมันสิ่งนี้หลังอะไรอย่างเดียวแล้วแม่โยน่ะเดี๋ยวช่วยดีเดี๋ยวช่วยหาที่อะไรช่วยเนี่ยน่าโยมมาเนี่ยก็ช่วยเนี่ยอะไรนี่จะเชื่อไปยาวเลยแล้วเพื่อนเราถ้าพูดให้ดีเลย哎呦，不好，们家们种呀嘞，那个比家要比去年那特别好嘞，我没去年啊，去年那不那配一个那去好了，那没去嘛没嘛讲是去好了没了嘛了，所以没嘛会出，后面呢出有些的出呢皮肤这个好，一看我哥那。还有不有花哥那打好用好有花了个，那么还就是天气的你是天的哎嘞，他们家里人家有不来没处理嘛，处理人家就到期了以后，钱呢那啥我就出去就把他呢，那边就呀他有工作面了或你呀来。我来这那样的话，没个多哎，也没个多哎，可能也不了没嘛个，多啊，没去多呢，都这也就会，那回家也就急啊，那会啊，去个太就把那去个太么的，哎呀，没就都咋了？你看哈，来回太。
那个街那是看个，哦，是看个是啦，就看样啊是啦，嘛东是胖啊是啦，那呀东东啊是啦，那上不能啊是啦，要有白货哎，咱们就有个街一些人啊样是个啦，我哎都会日子嘛不，สุดที่นิทาไอ้ยอขับพวกคือดีเลยพวกนี้ยังยังมีนะน้ำบุเลยไอ้ยอบุวันนี้นะอยู่ฟังอะไรไม่ยากบุอยู่ฟังก็สังสรรค์ทุนเนี่ยสุดที่คุณเนี่ยนับว่าสิ่งนี้ดีเสียไอ้ยี่นั่นสิข้างอะไรสิข้างนั้นบุสิข้างอะไรยอเลยอันใดเนี่ยอามาเอาอันใดนั่นที่พิมพ์ยาบุเชื่อจุลีเนี่ยนี่ยอบัวสิบานับบ้านก็สิบากางอะไรจีเรเนี่ยชิมสิงอะไรน่าอุปนัยบูจีเรชิเนี่ยนับปัสเนี่ยข้านับบัวสุดที่สุดเนี่ยสิมาอุดรบูละบูอะไรอุดรชอบอุบุญอะไรอุดรเนี่ยชอบอุดรเนี่ยยอบุเสืออุดรน่ะสังสรรค์เด็กอะไรยอแล้วจ่ายมันดีคุณน้องเคยจ่ายน้องเคยจ่ายมันดีคุณน้องเคยจ่ายน่าจ่ายน่าบุจีแล้วจ่ายถึงหาเรื่องลิงอะไรเรื่องน่าเขาอยากกินกันอยากไม่ละอันนี้อะไรแต่กินกันจนยี่จุดหัวเราบ้างน่าอยู่สังสรรค์ยี่ก็มาผูกเกี่ยวกับเรื่องอะไรนู้สังสรรค์ยี่อะไรนี้อย่างอะไร那他有那那上午一上午去俺家上午，还有俺家上午上午俺们那个，那比俺们这个家那么大了，那俺们那么比那俺们那比那嘛了，我俺们那上比老了俺上了，家上别上路那家里的俺。上也不，我是特别些嘛嘞，在家里嘞，是你去你家里嘞，俺上嘞，我那有呢，我那个礼物啊，礼物啊，เดี๋ยวมันยังได้รู้ว่าหมอคนอย่ามา什么都有啊，有呢，有呢，便宜嘞，便宜没便宜着，没你不着，俺家我都便宜嘞，俺那你家吧，他那养有呢。那不懂我有那个懂我不看，去错也毛干也因为我也毛用啊那错会，那会漂亮他也在那里在做啊，上也有那样，那不你讲那真那做好真白那刚才结论那我把它剪那行啊，上话。那还那我们有片，已经考过我片，就考过我那个上行里面的什么灯啊，灯那地区的灯啊，很的阿妈，会上嘛我那个的阿妈啊的片，就人家地区的灯啊，鱼的朋友的我呢，那就是这样的，我这里就。ไอ้ส่วนเราบราจูฮะเลยแล้วก็เจอเลยจังกูบราบัติอย่างนี้แต่ที่นี่ที่ส่วนเราอยู่บราจูฮะเลยไอ้ที่เขาไม่รู้ดึงอย่างนี้ก็เจอเลยก็จะเขาที่ไหนแต่ที่นี่ที่ไอ้ส่วนจะเขาจูฮะแล้วก็ไม่ไอ้จูเอ็มเนี่ยเจียงอ่ะโอ้โหก็ที่เดียวอ่ะนะบุที่ว่าเขาที่ทำให้ดูชาเนี่ยน่าเชื่อเนี่ยเราขอพอเจอนะอับดูจิตดาเนี่ยเขาทำยังไงสักดูมาแล้วเขานะว่าเอ็นเนี่ยเขาเนี่ยลำจ่าจุงเย่เนี่ยเย่ลำจ่าจุเริ่มบาลีงานอยู่เขาตาวน่าถือลำจ่าจุเขาตาวบาลีงานอยู่ถือสังอับเขาเจ๋งอยู่นะอับเขาเจ๋งนะอับถือดูถือง่าย你对平安节就把一节啊和第三个节啊留下，第三节呢，俺们说话也那个，毕竟我就好一啊，我推了的，我推了呢，推了我把人的好啊，
阿妈有上剑啊，上八宝当啊，来那里，你别老啊，你别忙老啊，来，今年的票来，可能我就那别去了啥干呢？上推嘛那个屋呢，推人家呢，推别比谁干呢？那都好吧呢，一推那直接干呢，我比方他推进来了，哎，他们也是哈。你比方ทุกอย่างนะเลยทีเดียวเลยยังมาพอทุกด้านเลยล่ะไปดูพอแล้วเองเนาะพอทุกด้านเนาะที่เป็นโลมาบุบดูโลด้านเนี่ยวันนี้จะขาดเกี่ยอะไรนะลองเอาบุพเกี่ยด้านนี้เราพอจำอยู่ก็ยิ่งเราก็เทนะพอบุพด้านหัวมันเนี่ยรู้ว่าเองอยู่นะอยู่ที่อย่างที่นั่นนี่ก็คือประมาณนั้นก็ไม่ถึงอะไรนี่หายตาตาเสียวเลยไอ้เนี่ยนี่ว่าเดี๋ยวหายข้างเราชอบนี่ว่าไอ้สีเต้าผู้ปกครองจะนั่นเดี๋ยวเราผู้ปกครองผู้ปกครองผู้ปกครองเราผู้ปกครองผู้ปกครองนี่อันนี้มันบ่ได้นี่那会是的人家有卡几有我说呢上呢这边呢我不比去接物呢我不比去接物呢那个光啊那个光那去是来呢呢我上班的呢新年不给人家呢我怕一个呢要订的谈的嘞不给人家怕一个呢要订的谈呢看到我们才有了他那个上的呢人家干的家呢长松啦地松啦地这来松啦地家呢地有嘛有那家嘛他看那的路你说我不看那的路呢我们才有了那里有呢我去那没有还那个好的上我才有那每年嘞每回你马拉松呀嘟这来讲啊都干了你嘟这来讲特别是让啊来你去有吗啊你这些嘞也把地嘛还嘞后来嘞去了讲我地嘛哦我地嘛还是那乌那皮的那这些人也是说呢地这些呢他们没法家有感觉都下的现在不把比上你就好比乌他那后头有家鸡嘛海洋的呢我从海洋他比海底的啊有那个地方家他因为啊家也难办也不就打那好人也有家呢长松啦地松啦地要这来松坡进来了上ขึ้นนี่แบบนึงอ่ะจะเวลาสิสางอ่ะตัวเวลาวิเชจุลีเวลาเขาเพียเนี่ยคนเราบุญคนเราบุญจังอ่ะจะจังอ่ะแบบอดีตนี้นะวิเชสุสุเปียเนี่ยบุญก็เลยเปียอดีตนี้เวลาสุดเจ้าสุดเจ้าสุดเจ้าชิมาอยู่ว่าวิเชเขาเปีย那么国对一毛那国对一买一个东西我们才有地方讲啊上地方啊上呢我们才有个金啊有他把好方面买一个有然后国啊我那就有买上吧เราอย่างนี้ก็จะตัดน้ำบุไอ้อย่างมาพัดเจริญอะไรอย่างเงี้ยขยันช้าเลยมันท้าคนนี้มาพัดยังไงอย่างเราจีงอะไรอย่างเงี้ยอินน่าอาศัยสังเวยมมีก็ไปยาทางอะไรอย่างเงี้ยงาคนนี้อยู่ว่าน่ากลัวขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ว่านั่นเนี่ยไอ้อย่างที่โคโลโจเนี่ยอย่างร้านเนี่ยวุ่นวายกันเนี่ยโจกละร้อยอย่างเงี้ยอย่างนี้คนนี้น่าคนนี้ไอ้อย่างก็เงี้ยจีมีอย่างนี้คนนี้อะไรจียังไงเลยอยู่ฮะยันจะกำแม่อย่างเงี้ยเทียที่เจียมว่าเราตัวนี้มือพาจะไปเปียวลอยอย่างเงี้ยอะไรล่ะเช่จะคืออินโคโลจีเนี่ยขั้นจีที่โคโลอย่างที่โคโลพายทำผู้จุลมาอย่างเงี้ยเวลาเนี่ยเช่ละกันนี่ลอยอย่างเงี้ยงั้นเนี่ยบุ้มดอนิ่มดอแล้วพิกาตูเนี่ยพัฒนาผู้ทำจุลมาอย่างเงี้ยอินุโซนาคนนี้อยู่ว่าน่ากลัวขึ้นมาดูทำมา
ใจเรา